เชื่อเหลือเกินว่าความฝันอันยิ่งใหญ่ของใครหลายๆคนคือการได้เป็นคนรวยอย่างเศรษฐีแล้วคุณเป็นหนึ่งในใครหลายๆคนนี้ด้วยหรือไม่ถ้าคำตอบของคุณคือใช่คลิปนี้มีคำตอบสรุปหนังสือทั้ง3เล่มนี้จะบอกคุณว่าคุณจะเป็นเศรษฐีได้อย่างไรทำอย่างไรคุณถึงจะรวยทั้งทรัพย์ภายนอกและยังสุขภายในด้วยก่อนที่คุณจะเข้าไปฟังคลิปนี้ อยากให้คุณทำความเข้าใจก่อนว่าสาเหตุที่ทำให้คนส่วนใหญ่ยังไม่ประสบความสำเร็จก็เพราะว่าพวกเขาไม่ลงมือทำรู้แต่ไม่ทำมีค่าเท่ากับไม่รู้เป็นคำกล่าวที่ถูกต้องที่สุดคนที่ฉลาดรู้แล้วจะลงมือทำทันทีคลิปนี้ฟังครั้งเดียวก็รวยได้ถ้าฟังแล้วลงมือทำทันทีพวกเราเข้าไปเรียนรู้วิธีฝันอย่างเศรษฐี คิดอย่างเศรษฐีและทำอย่างเศรษฐีด้วยกันสมองเศรษฐีความมั่งคั่งที่สร้างได้ด้วยสมองและ2มือของเราเองอยากรวยแต่ยังฝันแบบคนจนไม่มีวันรวยอยากรวยแต่ยังคิดแบบคนจนไม่มีวันรวยอยากรวยแต่ยังทำแบบคนจนก็ไม่มีวันรวยถ้าอยากรวยต้องฝันคิดและทำแบบคนรวยหนังสือเล่มนี้ จะสอนวิธีฝันคิดและทำแบบคนรวยเพื่อสร้างความมั่งมีจากภายในสู่ภายนอกเพื่อสร้างความมั่งมีจากสมองและ2มือของเราเองหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าสมองเศรษฐีเขียนโดยคุณขุนเขาสินธุเสนเขาเป็นนักจิตวิทยาและนักพัฒนาสมองรุ่นใหม่เป็นเจ้าของหนังสือขายดีตลอดกาลหลายเล่มเขาได้คิดค้นโมเดลพิเศษขึ้นมาเพื่อใช้สร้างความสำเร็จในทุกด้าน เขาเรียกมันว่าโมเดล 3H to Success ความสำเร็จเมื่อมองทางไกลมีชื่อว่าความฝัน เมื่อเดินเข้าไปใกล้เปลี่ยนชื่อเป็นเป้าหมาย เมื่ออยู่ในมือมันจะมีชื่อว่าความสุข ภาคแรกของหนังสือเล่มนี้คือ Heart ซึ่งเปรียบเสมือนจุดหมาย ภาคที่2คือ Head ซึ่งเปรียบเสมือนแผนที่ และภาคที่3คือ Hand ซึ่งเปรียบเสมือนยานพาหนะ ทั้ง3 Head ไม่มีสิ่งใดสำคัญกว่ากัน เพราะหากไม่มีจุดหมายก็เสียเวลาเปล่า หากขาดแผนที่ยังไงก็หลงทาง และหากไม่มียานพาหนะยังไงก็ไปไม่ถึงเป้าหมายแน่นอน พวกเรามาเริ่มต้นเรียนรู้ Head ตัวที่1กันโมเดล Head ตัวแรกคือส่วนของหัวใจนั่นก็คือ Heart ซึ่งประกอบไปด้วยความฝัน ความปรารถนา ความต้องการ เป้าหมาย จินตนาการ ความเชื่อมั่น ความกล้าหาญและความรัก สิ่งเหล่านี้มันเป็นความรู้สึก ผู้เขียนก็เลยแทนความหมายด้วยหัวใจ ใจของเราเป็นจุดเริ่มต้นความสำเร็จในทุกๆด้าน เพราะถ้าใจเราไม่คิดจะเปลี่ยน เราก็จะไม่เริ่มเปลี่ยน และถ้าหากเราไม่เชื่อหรือไม่กล้าพอ เราก็จะไม่ลงมือทำ เมื่อไม่มีการลงมือทำก็จะไม่มีความสำเร็จใดๆเกิดขึ้น ในสมัยที่ผู้เขียนยังเด็ก เขาเป็นคนที่หาเงินเก่งกว่าเด็กคนอื่นๆ เพราะว่าเขาเป็นคนชอบแข่งขัน ชอบการประกวด ชอบหารางวัลและชอบชิงทุน แต่ไม่ว่าเขาจะหาเงินได้มากเท่าไหร่ เงินเหล่านั้นก็ถูกใช้ไปจนหมดทุกครั้ง อยู่มาวันหนึ่ง เขาได้อ่านหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน เขาถึงได้รู้ว่าที่เงินเขาไม่เคยเหลือเลยเป็นเพราะว่าเขามีความเชื่อว่าเงินคือความซวยและคนรวยคือคนเลว หลังจากเขาอ่านหนังสือของ T. Harv จบ เขาก็เปลี่ยนชุดความเชื่อของเขาใหม่ทันทีว่าเงินคือสิ่งที่หาอาหารให้ ซื้อเสื้อผ้าให้ สร้างบ้านให้ ฉะนั้นเงินไม่ได้เลว เงินแค่เป็นเครื่องมือ หากเราเป็นคนดีเงินจะเป็นเครื่องมือขยายความดีของเรา เมื่อความเชื่อเปลี่ยน สิ่งต่างๆก็เปลี่ยนตามไปด้วย มันทำให้เขามีเงินหลั่งไหลเข้ามาและไม่มีช่วงไหนที่เงินหายไปอีกเลย ผู้เขียนบอกว่าความเชื่อคือจุดสตาร์ทที่สำคัญที่สุดของการเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะความเชื่อเป็นเหมือนกับประตูบานแรกที่จะนำไปสู่ขุมสมบัติที่อยู่ภายในตัวเรา และถือเป็นหน้าต่างบานแรกที่จะเปิดให้เรามองเห็นโอกาสมากมาย กุญแจทางจิตวิทยาที่เราต้องจำไว้เสมอเลยก็คือ เราจะไม่มีวันประสบความสำเร็จได้ไกลกว่าความเชื่อของเรา ไม่ว่าเราจะตั้งเป้าหมายชัดเจนแค่ไหน แต่ถ้าเราไม่เชื่อว่าเราทำได้ มันก็ไม่มีทางที่จะเป็นไปได้
เช่นเดียวกันหากเราไม่เชื่อว่าเราจะรวยเราก็จะไม่มีวันรวยดังนั้นพวกเศรษฐีจึงไม่ใช่แค่คนที่เชื่อว่าตัวเองจะรวยแต่พวกเขาคือคนที่ตั้งเป้าว่าจะมีสมองแบบคนรวยเพราะความรวยได้มาแล้วก็อาจจะหมดไปแต่หากมีสมองแบบคนรวยแม้จะเกิดวิกฤตจนต้องล้มละลายก็สามารถหาทางกลับมารวยได้อีกครั้งเสมอหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าคนเราไม่ได้มองเห็นได้ด้วยตาแต่คนเรามองเห็นได้ด้วยสมองต่างหากฉะนั้นถ้าอยากมองเห็นโอกาสมากขึ้นก็ต้องปรับที่สมองสมองจะมองเห็นเฉพาะสิ่งที่เรามองหาอะไรที่ไม่สำคัญสำหรับสมองมันจะมองข้ามในทางกลับกันหากสิ่งนั้นสำคัญมันจะมองเห็นอยู่เสมอเพราะฉะนั้นเราต้องบอกสมองเราว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญกุญแจสำคัญของการบอกสมองว่าสิ่งใดสำคัญคือความชัดเจนและมันต้องชัดเจนมากที่สุดด้วยแค่ความคิดลอยๆหรือความปรารถนาแบบลมๆแรงๆสมองไม่อาจรับรู้ได้ถ้าเรามีความปรารถนาอย่างแรงกล้าและตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจนว่าเราจะมีสมองแบบคนรวยมันจะทำให้เราโยนความเชื่อแบบเก่าๆทิ้งไปแล้วเราจะเริ่มทำตัวใหม่ให้คู่ควรเมื่อนั้นเองกฎแห่งความคู่ควรก็จะเริ่มทำงานเมื่อเรากำหนดอย่างชัดเจนว่าเราคู่ควรกับอะไรเราก็จะเริ่มใช้ชีวิตให้คู่ควรกับสิ่งนั้นและสิ่งนั้นก็จะเข้ามาหาเราทีฮาร์ปเล่าว่าสมองของแต่ละคนจะมีเครื่องวัดอุณหภูมิของเงินโดยเครื่องวัดนี้จะทำหน้าที่รักษาระดับการเงินของเราให้อยู่ในจุดที่เราคิดว่าตัวเองสบายใจเหมาะสมและคู่ควรที่สุดซึ่งนั่นก็หมายความว่าเราจะมีเงินมากเท่าที่เราคิดว่าตัวเองคู่ควรเสมอหากตอนนี้เรามีเงินอยู่ 7,000 บาทแต่เราคิดว่าตัวเองคู่ควรกับเงิน 10,000 บาทเราก็จะหาทางหาเงิน 10,000 บาทนั้นมาให้ได้ในทางกลับกันหากตอนนี้เรามีเงินอยู่ 10,000 บาทแต่เราคิดว่าตัวเองคู่ควรกับเงินแค่ 7,000 บาทเราก็จะหาทางใช้เงินแจกเงินหรือผลาญเงินด้วยวิธีการต่างๆจนตัวเองต้องเหลือเงินแค่ 7,000 บาทจนได้ดังนั้นเราต้องขยายจำนวนเงินที่เราคิดว่าเราคู่ควรแท้จริงแล้วความจนไม่ใช่สิ่งไม่ดีหากเราเลือกเองที่จะจนความพอเพียงก็เป็นสิ่งที่แสนจะงดงามหากนั่นคือสิ่งที่เราต้องการคนจนสามารถมีความสุขได้และคนรวยก็มีความทุกข์ได้เช่นกันแต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่ผู้เขียนต้องการนำเสนอเพราะประเด็นที่เขาต้องการนำเสนอคือความจริงที่ว่าจะอยู่แบบรวยหรือจนจะใช้ชีวิตตามความฝันหรือไม่ตามความฝันมันก็เหนื่อยและทุกข์เท่าๆกันอยู่ดีขึ้นชื่อว่าชีวิตต้องมีความยากลำบากอยู่ในนั้นเสมอขึ้นชื่อว่าชีวิตต้องมีความเหนื่อยอยู่ในนั้นเสมอและขึ้นชื่อว่าชีวิตต้องมีความทุกข์อยู่ในนั้นเสมอการใช้ชีวิตตามความฝันและตามที่ใจปรารถนามันไม่ได้มีความยากกว่าในด้านใดเลยเพียงแต่ต้องอาศัยความกล้าหาญที่มากกว่าเท่านั้นเองดังนั้นหากเราเลือกจะเป็นเศรษฐีก็ไม่ต้องถามว่าเราจะเหนื่อยไหมเพราะมันเหนื่อยแน่นอนอยู่แล้วสิ่งที่เราต้องถามตัวเองหากอยากเป็นเศรษฐีคือเรากล้าพอไหมต่างหากและหากคำตอบของพวกเราคือกล้าผู้เขียนบอกว่ามันคุ้มค่าอย่างแน่นอนเศรษฐีไม่ได้แค่แปลว่าคนรวยแต่เศรษฐีแปลว่าผู้ประเสริฐเศรษฐีไม่ได้แค่มีทรัพย์แต่ต้องมีสุขด้วยและสิ่งที่สำคัญที่สุดของเศรษฐีคือต้องทำให้คนอื่นมีความสุขด้วยแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเศรษฐีหรือผู้ประเสริฐอย่างแท้จริงจากการศึกษาค้นคว้าอย่างละเอียดมาเป็นเวลานานผู้เขียนสังเกตว่าคนที่อยากประสบความสำเร็จ99ใน100คนมักจะตกม้าตายตั้งแต่แรกเพราะไม่รู้องค์ประกอบของความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จในด้านชีวิตด้านการงานหรือการเงินมันต้องประกอบไปด้วยความฝันความคิดสร้างสรรค์และการลงมือทำบทสรุปภาคแรกในส่วนของหัวใจหรือความฝันที่จะทำให้เรากลายเป็นคนที่มีสมองเศรษฐีนั้นได้แก่ 1. เราไม่ได้มองเห็นด้วยตาแต่เรามองเห็นด้วยสมองถ้าเราอยากมองเห็นโอกาสมากขึ้นเราต้องปรับที่สมองของเรา 2. สมองจะมองเห็นแต่สิ่งที่สำคัญเสมอเราต้องกำหนดเป้าหมายที่เราต้องการให้ชัดเจนที่สุด
3. กุญแจของการบอกสมองว่าสิ่งใดสำคัญคือเราต้องให้โจทย์ที่ชัดเจนแก่มันมากที่สุดเพราะยิ่งโจทย์ชัดเจนเท่าไหร่สมองจะคิดว่าโจทย์นั้นสำคัญมากมันจะยิ่งหาทางตอบสนองและแก้โจทย์นั้นอย่างรวดเร็วและตรงเป้าหมายมากขึ้น 4. จงสร้างภาพในใจให้ชัดเจนก่อนเสมอเพราะยิ่งภาพเป้าหมายชัดเจนมันจะนำไปประกอบกันเพื่อสร้างภาพใหญ่ขึ้นมาในใจเรา 5. ยิ่งเราให้ความสนใจสิ่งใดสิ่งนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นถ้าเราให้ความสนใจอุปสรรคเราจะเห็นอุปสรรคอยู่ในทุกที่แต่ถ้าเราให้ความสนใจกับเป้าหมายเป็นหลักอุปสรรคก็จะหายไปและทุกอย่างจะกลายเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้เราเคลื่อนที่เข้าไปใกล้เป้าหมายแทนอย่าจกมองกำแพงเป็นอุปสรรคที่หยุดยั้งพวกเขาไว้ไม่ให้เข้าใกล้เป้าหมายเศรษฐีมองกำแพงเป็นอุปกรณ์ที่เมื่อปีนขึ้นไปแล้วจะเห็นทุกอย่างได้ไกลกว่าเดิม 6. เราไม่ได้ดึงดูดสิ่งที่เราต้องการแต่เราดึงดูดสิ่งที่เราคู่ควรถ้าเราเชื่อว่าเราคู่ควรที่จะมีสมองเศรษฐีเราก็จะมีสมองเศรษฐี 7. สมองของเราจะรักษาระดับการเงินของเราให้อยู่ในจุดที่เราคิดว่าเราคู่ควรเสมอเพราะฉะนั้นจงตั้งเป้าหมายว่าเราคู่ควรกับเงินเท่าไหร่ที่เราคิดว่าเหมาะสมสบายใจและเพียงพอ 8. เมื่อเริ่มมีความฝันสมองจะมองเห็นโอกาสสมองจะมองเห็นโอกาสชัดเจนถ้าความฝันนั้นมีเป้าหมายด้วยและสมองจะมองเห็นโอกาสชัดเจนที่สุดถ้ามีความเชื่อเข้ามาปิดท้ายความฝันและเป้าหมาย 9. ใจของเราจะเปิดรับเฉพาะสิ่งที่เรารักเท่านั้นหากเราเกลียดเงินเราจะไม่มีวันเปิดรับเงินต่อให้บุญหล่นทับต่อให้ได้เงินมามากมายเท่าไหร่เราก็จะไม่มีวันรักษามันเอาไว้ได้ถ้าเราอยากเป็นเศรษฐีถ้าเราอยากมีเงินเราต้องเริ่มต้นด้วยการรักและต้องการเงินความเชื่อที่ผิดพลาดและแสนร้ายกาจที่พวกเราต้องลบออกไปจากสมองให้ได้คือเวลามีไว้ใช้แลกกับเงินยิ่งทำงานได้อึดและทำงานได้นานเท่าไหร่ก็จะยิ่งได้เงินมากขึ้นและมากขึ้นความเชื่อเหล่านี้เราต้องลบมันออกไปหากอยากเป็นเศรษฐีเราต้องคิดแบบเศรษฐีและสิ่งที่พวกเศรษฐีคิดก็คือเวลามีค่ายิ่งกว่าเงินส่วนที่สำคัญไม่แพ้หัวใจคือหัวสมองส่วนของหัวสมองหรือ Head ประกอบไปด้วยความคิดความรู้ไอเดียแผนการหลักการระบบและวิธีการสิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของเหตุผลและกลยุทธ์ที่จะช่วยในการออกแบบและคิดหาเส้นทางไปสู่ความฝันไปสู่จุดมุ่งหมายและไปสู่ความสำเร็จผู้เขียนก็เลยแทนความหมายสิ่งเหล่านี้ด้วยหัวสมองแม้หัวใจจะเป็นตัวนำทางแต่หากไม่มีหัวสมองเข้ามาช่วยก็ไม่มีทางที่จะสำเร็จได้เรามาดูกันว่าคนที่มีสมองเศรษฐีคนที่เป็นเศรษฐีพวกเขาคิดกันอย่างไรปัญญาต้องมาก่อนเงินตราและสติก็ต้องสำคัญกว่าสตางค์เสมอเพราะถ้าสตางค์มากแต่สติน้อยไม่นานสตางค์ก็จะหมดหากเราเลือกที่จะคิดอย่างเศรษฐีอย่างแรกที่เราต้องทำคือใช้ปัญญาอย่างเศรษฐีเศรษฐีและอัจฉริยะทุกคนล้วนเป็นคนที่ไม่เคยหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไม่ว่าจะผ่านทางหนังสือสารคดีประสบการณ์หรือการพบปะผู้คนเพราะการทำเช่นนี้คือการเชื่อมต่อเส้นประสาทในสมองให้ซับซ้อนและงดงามมากยิ่งขึ้นเส้นประสาทที่มากขึ้นช่วยให้เราสามารถเชื่อมโยงและสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเพื่อสร้างคุณค่าให้โลกและสร้างมูลค่าทรัพย์สินของตัวเองได้เพราะสิ่งที่สามารถสร้างมูลค่าได้มากมายมหาศาลที่สุดในโลกคือไอเดียหากอยากเป็นเศรษฐีขยันหาเงินอย่างเดียวไม่พอต้องขยันหาความรู้เรื่องเงินด้วยพวกเศรษฐีจะใช้เวลาพัฒนาตัวเองมากกว่าวิจารณ์คนอื่นเสมอพวกเขาจะใช้เวลาเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จมากกว่าสนใจเรื่องราวของคนอื่นที่ให้ความบันเทิงเพียงชั่วคราวผู้เขียนบอกว่าถ้าอยากเป็นเศรษฐีต้องมีคุณสมบัติ2ข้อนี้ครบข้อที่1คือต้องหาเงินเก่งและข้อที่2คือต้องใช้เงินเป็นเพราะเงินจะเป็นแก้วสารพัดนึกสำหรับคนที่ใช้เงินเป็นและเงินจะเป็นยาสารพัดพิษสำหรับคนใช้เงินไม่เป็นการคิดแบบเศรษฐีอย่างที่2คือใช้พลังงานอย่างเศรษฐีการใช้พลังงานสร้างงานนั้นเรารู้จักกันในนามของความขยันค
ความขยันเพียงอย่างเดียวไม่อาจทำให้เป็นเศรษฐีได้ คนขยันที่จะกลายเป็นเศรษฐีได้จะต้องขยันศึกษาทั้งงานของตัวเองและงานของคนอื่น จะต้องขยันทำงานอย่างเต็มที่เพื่อเป็นการฝึกตัวเองให้เป็นมืออาชีพ พวกเขาจะใช้ตารางงานที่เข้มงวดเพื่อฝึกวินัยให้ตัวเอง พวกเขาจะหาโอกาสคุยกับคนที่เก่งกว่าเพื่อพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ คนที่มีสมองเศรษฐีคือคนที่เข้าใจว่าความร่ำรวยต้องเกิดจากการเรียนรู้อย่างไม่หยุดยัง้ง พวกเศรษฐีทุกคนรู้ดีว่าความสุขคือสิ่งที่จะนำมาซึ่งทรัพย์สิน ลองสังเกตดูว่าคนที่ประสบความสำเร็จทุกคนไม่มีใครไม่มีความสุขจากสิ่งที่ตัวเองทำ เพราะความสุขจะเป็นตัวฉุดพวกเขาลุกจากเตียงในตอนเช้ารั้งพวกเขาไว้ให้ทำงานต่อในตอนกลางคืนทำให้พวกเขาสร้างสรรค์ผลงานได้เกินเวลา ความสุขในงานมีค่ายิ่งกว่าทรัพย์ เพราะมันทำให้เราผลิตงานออกจากใจไม่ใช่จากการถูกบังคับ ความจริงก็คือแม้เราจะได้ทำงานที่ตัวเองรักก็ยังมีช่วงที่ต้องทำสิ่งที่เกลียดอยู่ดี เพราะฉะนั้นหากตอนนี้ใครยังไม่ได้ทำงานที่ตัวเองรักหรือยังหางานที่ตัวเองรักไม่ได้ก็ขอให้หาสิ่งที่ดีจากงานที่เรากำลังทำอยู่ให้ได้เพื่อที่เราจะได้มีความสุขกับงานที่เรากำลังทำอยู่ คนที่เป็นเศรษฐีไม่ใช่คนที่เอาแต่วิ่งหนีสิ่งที่เกลียดแต่คือคนที่สามารถอยู่กับสิ่งที่เกลียดได้อย่างมีประสิทธิภาพและอยู่กับสิ่งที่รักได้อย่างมีความสุขอย่าคิดว่าการใช้เวลาทำงานนานคือการทำงานที่ดียาจกมักจะเอาเวลาไปแลกกับเงินแต่เศรษฐีจะเอาผลลัพธ์ไปแลกกับเงินคนส่วนใหญ่เชื่อว่าหนทางเดียวที่จะทำให้ได้เงินมากคือต้องทำงานให้หนักและนานที่สุดแต่เศรษฐีจะสร้างผลลัพธ์ให้ดีที่สุดในระยะเวลาที่คุ้มค่าที่สุดพวกเศรษฐีจะทำงานเพื่อความสุขซึ่งไม่ใช่แค่ความสุขของตัวเองแต่เป็นความสุขของคนอื่นด้วยสิ่งที่เศรษฐีคิดอย่างที่3คือใช้เวลาอย่างเศรษฐีสิ่งเดียวที่เรามีเหมือนกันและเท่ากันไม่ว่าคนนั้นจะยากจนหรือร่ำรวยสักแค่ไหนคือเวลาแม้ทุกคนจะมีเวลาเท่ากันแต่กลับมีรายได้และความสุขไม่เท่ากันนั่นเป็นเพราะว่าทุกคนมีวินัยไม่เท่ากันสิ่งที่ทำให้คนประสบความสำเร็จและร่ำรวยนั้นไม่ใช่มีเวลาไม่พอแต่มันเป็นเรื่องของการมีวินัยไม่พอต่างหากแม้ทุกคนมีเวลาเท่ากันแต่มีวินัยไม่เท่ากันจึงประสบความสำเร็จต่างกันฉะนั้นพวกเศรษฐีจะไม่พูดว่าตัวเองมีเวลาไม่พอแต่พวกเขาจะพูดว่ายังไม่ได้จัดสรรเวลาให้มันเนื่องจากมันยังสำคัญไม่มากพอลองหาเวลาจัดลำดับความสำคัญของสิ่งต่างๆใหม่โดยเริ่มจากการวิเคราะห์ชีวิตตัวเองด้วยความซื่อสัตย์และเปิดเผยคิดให้ดีว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชีวิตเราแล้วจัดลำดับความสำคัญใหม่ให้ชัดเจนการงานการเงินสุขภาพความรักบางคนอาจให้ความสำคัญกับอิสรภาพทางการเงินอันดับหนึ่งบางคนอาจให้ความสำคัญกับสุขภาพที่สมบูรณ์และแข็งแรงอันดับหนึ่งลำดับความสำคัญอาจเปลี่ยนแปลงไปตามช่วงชีวิตและการเติบโตของแต่ละคนเราควรหมั่นจัดลำดับความสำคัญของชีวิตอยู่เสมอในชีวิตคนเราแต่ละวันมีสิ่งที่เรียกว่าเวลาซ่อนเร้นอยู่อย่างมากมายเวลาซ่อนเร้นคือเวลาที่เรามักใช้ให้หมดไปกับการคิดวนเวียนโดยเปล่าประโยชน์หรือทำสิ่งที่ไม่เพิ่มคุณค่าให้ชีวิตของตัวเองเวลาเหล่านี้แหละที่จะตัดสินว่าเราจะเป็นเศรษฐีหรือเป็นยาจกยาจกจะใช้เวลาไปกับการคิดหมกมุ่นอยู่กับอดีตหรือกังวลกับอนาคตหรือไม่ก็ใช้เวลาไปกับการบ่นว่าเจ้านายนินทาชาวบ้านเสพแต่สิ่งที่ไม่มีประโยชน์แต่เศรษฐีจะใช้เวลาไปกับการพัฒนาตนเองเพราะการลงทุนที่มีผลตอบแทนคุ้มค่าที่สุดคือการลงทุนกับตัวเองลองเอาเวลาซ่อนเร้นที่พวกเรามีมาลงทุนกับตัวเองดูไม่ว่าจะเป็นช่วงที่รถติดหรือช่วงเวลาที่ต้องรออะไรนานๆหากเรารู้จักหาสิ่งที่น่าสนใจทำเช่นอ่านหนังสือฟัง YouTube พัฒนาตัวเองจากเวลาซ่อนเร้นมันจะกลายเป็นเวลาที่ลงทุนในตัวเองแทนการใช้เวลาที่ซ่อนอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดไม่จำเป็นต้องรับข้อมูลหรือการเสพเสมอไป
เพราะการนั่งมองสิ่งต่างๆเพื่อสรรหาไอเดียใหม่ๆการยืนอยู่นิ่งๆกับลมหายใจหรือการนอนจินตนาการเพื่อตั้งเป้าหมายของวันพรุ่งนี้ก็ล้วนเป็นประโยชน์ทั้งนั้นการใช้เวลาอย่างมีคุณค่าคือการใช้เวลาอย่างไรก็ได้ที่จะสร้างความสุขที่ยั่งยืนและพาชีวิตตัวเองเข้าใกล้ความฝันที่ตั้งไว้เข้าใกล้เป้าหมายที่ต้องการอย่างสร้างสรรค์และเบิกบานในแต่ละวันทุกคนมีเวลา 86,400 นาทีเท่ากันเราต้องมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันเท่านั้นเพราะไม่ว่าวันนี้เราจะใช้เวลาคุ้มค่าหรือไม่ยังไงพอหมดวันมันก็จะล้างเวลาให้หมดไป 86,400 วินาทีอยู่ดีดังนั้นหมั่นลงทุนกับตัวเองให้คุ้มค่ามากที่สุดไม่ว่าจะลงทุนเพื่อสุขภาพเพื่อความสุขและความสำเร็จหากอยากเป็นคนฉลาดหากอยากมีสมองเศรษฐีจงคิดแบบเศรษฐีและสิ่งที่พวกเศรษฐีคิดเหมือนกันคือพวกเขาจะเรียนรู้และลงทุนกับตัวเองอยู่เสมอ โมเดล 3H ตัวที่ 3 คือ HAND ซึ่งประกอบไปด้วยการกระทำการอดใจ ความอดทน ความอุตสาหะ ความมานะ ความมุ่งมั่น ความขยันและความพยายาม สิ่งเหล่านี้ถือเป็นเรื่องของการลงมือทำผู้เขียนจึงแทนความหมายด้วยส่วนของสองมือสองมือที่จะสร้างภาพฝันและเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์ให้กลายเป็นความจริงจากการค้นคว้ามาเนิ่นนานของผู้เขียน เขาได้ค้นพบว่าสาเหตุที่จุดคนเราไว้ไม่ให้ลงมือทำสิ่งที่ควรทำนั้นมันก็คือการอดทนและอดใจอดทนกับความทุกข์บางชนิดไม่ได้และอดใจกับความสุขบางชนิดไม่เป็นพวกเศรษฐีนอกจากจะฝันต่างและคิดต่างจากคนทั่วไปแล้วที่พวกเขาสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาได้นั้นก็เป็นเพราะว่าพวกเขามีความสามารถในการอดทนและอดใจสูงกว่าคนทั่วไปนั่นเองความจริง ที่หลายคนอาจยังไม่รู้คือชีวิตนี้ยังไงก็เจ็บและความเจ็บก็มีอยู่สองแบบแบบแรกคือความเจ็บที่เพิ่มความทุกข์หรือความเจ็บปวดจากชีวิตที่ขาดวินัยความเจ็บนี้มันจะแปลงกายมาในรูปของความสุขแค่ไม่กี่วันจากนั้นก็จะกลายเป็นความทุกข์ไม่มีที่สิ้นสุดซึ่งนั่นก็คือการใช้ชีวิตแบบสบายๆความเจ็บแบบนี้ คือการปล่อยใจให้ไหลไปตามกิเลสใช้เงินแบบเดือนชนเดือนทำงานประจำไม่มีเงินเก็บไม่มีทรัพย์สินไม่สนใจหารายได้เพิ่มไม่ลงทุนกับตัวเองไม่ศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมและไม่พัฒนาตัวเองแบบที่สองคือความเจ็บที่ช่วยลดความทุกข์หรือความเจ็บปวดจากการสร้างวินัยให้ชีวิตความเจ็บแบบนี้มันจะแปลงกายมาในรูปของความทุกข์แค่ไม่กี่วันจากนั้น ก็จะกลายเป็นความสุขไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งนั่นก็คือการพยายามฝืนความง่วงนอนเพื่ออ่านหนังสือพัฒนาตัวเอง การตื่นแต่เช้าในวันหยุดเพื่อเข้าสัมมนาเพิ่มพูนความรู้ การทำความรู้จักกับคนแปลกหน้าเพื่อสร้างคอนเน็กชันมันเป็นความเหนื่อยยากที่มากเกินไป มันคือการตั้งใจสร้างชีวิตที่ดี การปูรากฐานอนาคตที่รุ่งเรือง สิ่งเหล่านี้มันจะเจ็บและเหนื่อยยากตอนเริ่มต้น แต่มันจะสร้างความสุขให้ในภายหลัง ชีวิตนี้ยังไงก็ต้องเจ็บ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเจ็บแบบไหน สำหรับพวกเศรษฐีพวกเขาเลือกเจ็บในแบบที่สองเพราะราคาที่ต้องจ่ายให้ชีวิตที่ยอดเยี่ยมคือการมีวินัย ส่วนราคาที่ต้องจ่ายให้ชีวิตที่บรรลัยคือการตามใจตัวเอง ผู้เขียนบอกว่าวันหนึ่งไม่มีอยู่ในปฏิทิน หากเราบอกตัวเองว่าวันหนึ่งฉันจะลงมือทำก็เหมือนกับการบอกตัวเองว่าฉันจะไม่ทำเศรษฐีใช้พลังงานหมดไปกับการลงมือทำยาจกใช้พลังงานหมดไปกับการคิดที่จะลงมือทำความสำเร็จคือการทำซ้ำจนเป็นวินัยไม่ใช่การทำอะไรเพียงครั้งสองครั้งช่วงแรกการอดทนทำงานจะยากกว่าเสมอเพราะสมองของเรายังไม่คุ้นชินกับพฤติกรรมใหม่และเส้นประสาทในส่วนนั้นยังไม่พัฒนาจนแข็งแรงแต่ถ้าเราทำครั้งที่2 3 4และ5การทำสิ่งนั้นจะง่ายขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดเราแทบไม่ต้องใช้ความพยายามเลยเพราะมันได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของนิสัยเราไปแล้วฉะนั้นอย่าได้ท้อแท้กับความผิดหวังครั้งแรกๆอย่าได้ท้อแท้กับความยากตอนเริ่มต้น เพราะหลังจากนั้นทุกอย่างจะง่ายขึ้นเอง
การตั้งใจคิดถึงสิ่งหนึ่งเพียง5-10นาทีทุกๆวันเป็นเวลาติดต่อกัน1สัปดาห์มันจะทำให้เส้นประสาทของเราเปลี่ยนไปเท่ากับคนที่ได้รับการผ่าตัดในส่วนนั้นๆเลยก็ว่าได้ลองถามตัวเองดูว่าเราคิดถึงความสุขบ่อยแค่ไหนเราคิดถึงความสำเร็จวันละกี่ครั้งเพราะถ้าเราไม่เคยคิดถึงมันเลยเส้นประสาทที่จะสร้างความสุขและความสำเร็จให้เรามันจะค่อยๆตายไปแล้วเส้นประสาทที่สร้างความทุกข์และความล้มเหลวมันจะเติบโตขึ้นมาแทนที่คนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยเป็นเศรษฐีนั้นไม่ได้ตื่นขึ้นมาแล้วมีสิ่งที่พวกเขาต้องการเลยแต่พวกเขามันสร้างสรรค์และออกแบบสมองแห่งความสำเร็จและออกแบบสมองเศรษฐีมันจึงทำให้พวกเขามีสมองเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จศาสตราจารย์วอลเตอร์มิทเชลนักจิตวิทยามหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดได้ทำการทดลองกับเด็กๆอายุ4ขวบด้วยการวางขนมที่เด็กทุกคนชอบไว้ตรงหน้าพวกเขาคนละ1ชิ้นเขาบอกกับเด็กๆว่าถ้าใครสามารถอดใจไม่กินขนมชิ้นที่วางอยู่ตรงหน้าได้เมื่อเขาเดินกลับเข้ามาในอีก15นาทีเด็กคนนั้นจะได้ขนมเพิ่มอีก1ชิ้นการวิจัยนี้ได้ติดตามผลเด็กที่อดใจกินขนมได้กับเด็กที่อดใจกินขนมไม่ได้วิจัยตั้งแต่พวกเขาเรียนจนกระทั่งทำงานผลปรากฏว่าเด็กที่อดใจรอจนได้ขนมชิ้นที่2นั้นทำคะแนนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้สูงกว่าเด็กที่กินขนมชิ้นแรกอย่างเห็นได้ชัดในด้านชีวิตการทำงานเด็กที่อดใจได้ก็ประสบความสำเร็จมากกว่าในทุกๆด้านอย่างเห็นได้ชัดความสามารถในการอดใจกับสิ่งเร้าชั่วคราวเพื่อสร้างความสุขในอนาคตที่ดีกว่าแม้บางครั้งจะเห็นผลช้าอาจต้องใช้เวลาเป็นปีๆกว่าจะเป็นรูปร่างแต่สุดท้ายเราก็จะได้ครอบครองความสำเร็จนั้นคนที่อดใจไม่เป็นอยากได้อะไรก็ต้องได้ในทันทีไม่มีการอดออมคือบุคลิกลักษณะอย่างหนึ่งที่เหมือนกันของยาจกหากไม่อยากพ่ายแพ้ต่อกิเลสที่มาฉุดรั้งให้ยากจนและไม่ประสบความสำเร็จเราต้องหาทางสร้างด่านกั้นตัวเรากับความอยากเราต้องเพ่งความสนใจไปที่สิ่งอื่นเราต้องสร้างสิ่งแวดล้อมที่ไม่มีตัวกระตุ้นหรือมีอยู่น้อยที่สุดคนเรามักถูกกระตุ้นด้วยสิ่งที่มองเห็นอยู่เสมอหากไม่อยากนึกถึงอะไรเราต้องเอามันออกไปให้ไกลจากสายตาถ้าอยากอดใจและอดออมจนเป็นเศรษฐีได้ต้องค่อยๆตัดสิ่งเร้าหรือถอยห่างจากบุคคลที่ไม่ได้ช่วยให้เราเคลื่อนที่ใกล้เป้าหมายในขณะเดียวกันก็หมั่นแทนที่ภาพในสมองโดยสิ่งที่เราปรารถนาอย่างแท้จริงแทนมนุษย์ทุกคนเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จเราทุกคนสามารถพัฒนาตัวเองจากเด็กทารกที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้จนกระทั่งคลานได้เดินได้วิ่งได้พูดได้อ่านได้และเขียนได้สำเร็จแต่ทว่าเมื่อโตขึ้นมาอีกหน่อยโลกนี้ไม่ได้ให้การสนับสนุนเราเหมือนกับพ่อแม่ที่คอยสนับสนุนเราไม่มีพ่อแม่ที่รอให้เราเดินไปหาคอยส่งเสียงร้องดีใจเมื่อเรากินยาขมๆได้คอยชื่นชมเมื่อเราพูดคำแรกได้สำเร็จหลายครั้งที่ต้องเจอคนไม่เชื่อมั่นในตัวเราเจอเพื่อนที่บอกว่าฝันของเราใหญ่เกินไปเจอครูที่บอกให้เราหยุดตั้งคำถามเจออาจารย์ที่ปรับเราตกในวิชาที่เราไม่ชอบเจอสังคมที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์สารพัดเจอคำว่าไม่เจอการตัดพ้อเจอคำปฏิเสธและเจอคนอ่อนแอที่พยายามลดคุณค่าของเราสิ่งเหล่านี้เองที่ทำให้เราประเมินคุณค่าของตัวเองต่ำกว่าความเป็นจริงอย่างไรก็ตามเด็กน้อยช่างฝันคนนั้นยังอยู่ในตัวเราเสมออยู่เพื่อเฝ้ารอเราเข้าไปหาและทักทายเด็กน้อยที่ประสบความสำเร็จในการพูดคำที่ยากที่สุดคลานได้ระยะไกลที่สุดกินยาที่ขมที่สุดเด็กน้อยที่ตั้งใจลุกขึ้นมาทุกครั้งที่ล้มจนสามารถเดินไปหาคนที่รักที่สุดได้อย่างสง่างามดังนั้นเมื่อไหร่ที่เริ่มสงสัยในคุณค่าและความสามารถของตัวเองโปรดจำไว้เถอะว่าเราเกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จกฎข้อแรกของนิวตันสอนเราว่าเคล็ดลับคือการเริ่มต้นเริ่มตรงไหนก็ได้แต่ขอให้เริ่มทำทันทีเมื่อคุณเริ่มได้คุณก็จะสำเร็จได้เพราะธรรมชาติเดิมแท้ของมนุษย์เกิดมาเพื่อประสบความสำเร็จ
ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้สมองเศรษฐีเมื่อคุณมีช่วงเวลาในทุกเช้าของวันใหม่ที่ถูกต้องคุณจะมั่นใจได้ว่าคุณจะใช้เวลาทั้งวันได้อย่างคุ้มค่าแน่นอนวันนี้พวกเราจะมาเรียนรู้สิ่งที่เศรษฐียืนยันไว้ในหนังสือเล่มนี้ว่าความมั่งคั่งเริ่มต้นตอนเช้าที่เราตื่นได้ยังไงสิ่งที่เศรษฐีทำก่อน8โมงเช้าคืออะไรทำไมการตื่นเช้าถึงทำให้พวกเขากลายเป็นเศรษฐีได้ หนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าชีวิตจะร่ำรวยฐานะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้าเป็นหนังสือที่เขียนโดยฮันเอลรอดและเดวิดออสบอนผู้เขียนบอกว่าสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกคือการพัฒนาตัวเองและการทำตามที่หนังสือเล่มนี้แนะนำก็เปรียบเสมือนการลงทุนในตัวเองเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเรามาเริ่มต้นพัฒนาตัวเองด้วยการเรียนรู้สิ่งที่เศรษฐีทำก่อน8โมงเช้ากัน หากคุณเคยตื่นมาพร้อมกับความวุ่นวายในแต่ละวันแทบจะไม่มีเวลาทำอะไรเลยคุณจะมีเวลามากขึ้นมีฐานะดีขึ้นและสุขสงบมากขึ้นถ้าคุณนำหลัก6ประการนี้ไปใช้พวกเรามาเรียนรู้หลักปฏิบัติแต่ละข้อนี้ไปด้วยกันหลักปฏิบัติที่1ความสงบนิ่งรูปแบบในการทำจิตใจให้สงบนิ่งเป็นแบบฉบับเฉพาะของตัวเองคุณต้องตัดสินใจเลือกเองว่าจะทำแบบไหนใน5อย่างต่อไปนี้คุณอาจเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยการทำสมาธิการรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆการสวดมนต์การคิดไตร่ตรองทบทวนและการสูดลมหายใจลึกๆในบรรดาคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตพวกเขาจะฝึกการทำจิตใจให้สงบนิ่งทุกวันสำหรับผู้เขียน เขาเลือกการขอบคุณสิ่งต่างๆในตอนเช้าหลังตื่นนอน เพราะเขาเชื่อว่าการขอบคุณเป็นองค์ประกอบสำคัญสำหรับชีวิต มันสามารถนำพาเขาออกจากสภาวะอารมณ์ที่ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆ และมันยังเปิดพื้นที่เพื่อให้เขาประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ เขาจะขอบคุณสิ่งดีๆที่มีต่อลูกๆ ต่อสุขภาพ ต่อครอบครัว ต่อหุ้นส่วนธุรกิจและต่อชีวิตของเขาเอง เพราะแต่ละคนมีส่วนสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งและสร้างชีวิตที่มีคุณค่าให้กับเขา เขาจึงรู้สึกขอบคุณทุกคนจากใจจริง หลักปฏิบัติข้อที่2คำปฏิญาณคำปฏิญาณจะกลายเป็นความมุ่งมั่นต่อเป้าหมายก็ต่อเมื่อคุณบอกกับตัวเองซ้ำๆว่าคุณเป็นคนแบบไหนคุณต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องใดและคุณจะทำอย่างไรเพื่อให้บรรลุความสำเร็จที่ต้องการจิตใต้สำนึกของคุณมันจะเปลี่ยนความเชื่อและพฤติกรรมของคุณเมื่อคุณเชื่อและลงมือทำมันจะทำให้คำปฏิญาณของคุณกลายเป็นจริงได้ ทางวิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่าหากมีการใช้คำปฏิญาณที่ถูกต้องมันจะเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดที่จะบรรลุสิ่งที่ต้องการคุณสามารถเลือกคำปฏิญาณที่เหมาะสมกับตัวเองได้อย่างผู้เขียนเองก็เลือกคำปฏิญาณว่าวันนี้สิ่งต่างๆจะเป็นไปตามทางของฉันจะเป็นคนที่นำมาซึ่งสิ่งดีๆและได้ผลลัพธ์ที่ดีมากมายอะไรก็ตาม ที่กล่าวซ้ำๆกับตัวเองมันจะตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกมันจะสร้างอุปนิสัยและแสดงออกมาให้เห็นผ่านการลงมือทำโปรแกรมชีวิตสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาคุณเองก็สามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่เช้าวันพรุ่งนี้เลยหลักปฏิบัติข้อที่3การสร้างภาพจินตนาการคุณต้องหลอมรวมการสร้างภาพจินตนาการของคุณเข้าไปกับคำปฏิญาณของคุณในทุกๆเช้า เพื่อเป็นการเร่งการตั้งโปรแกรมจิตใต้สำนึกไปสู่ความสำเร็จ การสร้างภาพจินตนาการตามคำปฏิญาณจะทำให้ความคิด ความรู้สึกและพฤติกรรมสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับอนาคต มันจะทำให้ง่ายต่อการรักษาแรงบันดาลใจ ซึ่งจำเป็นต่อการลงมือทำสิ่งต่างๆ การสร้างภาพจินตนาการยังเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพมากในการเอาชนะอุปนิสัยที่เป็นอุปสรรคที่คอยปิดกั้นคุณเช่นนิสัยการผัดวันประกันพรุ่งการสร้างภาพจินตนาการมันยังช่วยทำให้คุณผูกพันกับการกระทำที่จำเป็นต่อผลลัพธ์ที่นำไปสู่ความสำเร็จด้วยหลักปฏิบัติข้อที่4การออกกำลังกายการออกกำลังกายเพียง 2-3 นาทีในแต่ละวันช่วยเสริมสร้างสุขภาพช่วยปรับปรุงความมั่นใจในตัวเอง
และช่วยปรับสภาวะทางอารมณ์ได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังช่วยให้มีความคิดที่ปลอดโปร่งมีสมาธิที่นานขึ้นและมีพลังกายที่เพิ่มขึ้น การออกกำลังกายตอนเช้าแค่วันละ5นาทีจะช่วยให้คุณสำรองพลังไว้ไม่มีวันหมด การเป็นคนที่มั่งคั่งไม่ใช่การวิ่งอยู่กับที่แต่เป็นการทำสิ่งที่ท้าทายให้ดีที่สุดในวิธีของคุณเองและการออกกำลังกายในตอนเช้าคือสิ่งที่จะทำให้คุณมีพลังในการทำสิ่งนั้นจงทำให้การออกกำลังกายกลายเป็นอุปนิสัยประจำวันของคุณให้ได้หลักปฏิบัติข้อที่5การอ่านหนึ่งในวิธีที่รวดเร็วที่สุดในการบรรลุความสำเร็จในทุกสิ่งที่ต้องการคือการค้นหาบุคคลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดมาเป็นต้นแบบมันเป็นความโชคดีของพวกเราทุกคนที่คนประสบความสำเร็จเหล่านั้นได้แบ่งปันเรื่องราวของพวกเขาผ่านการเขียนซึ่งพวกเราก็แค่หาเวลาอ่านพวกเราสามารถใช้หนังสือเหล่านี้เป็นพี่เลี้ยงได้การอ่านคือหนทางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการได้มาซึ่งความรู้แนวคิดเชิงลึกกลยุทธ์การลงมือทำและฝึกฝนซึ่งมันจะช่วยให้ชีวิตและธุรกิจของคุณก้าวหน้าไปไกลมากยิ่งขึ้นดังนั้นควรอ่านหนังสือทุกเช้าอย่างน้อยวันละ5-10หน้าหลักปฏิบัติข้อที่6การเขียนสิ่งที่ผู้เขียนอยากให้เขียนทุกเช้าคือสิ่งที่คุณอยากขอบคุณสิ่งที่เป็นบทเรียนที่ได้รับสิ่งที่ควรทำให้ดีขึ้นหรือสิ่งที่ควรปรับปรุงตนเองให้เขียนเป็นประจำทุกเช้าและใช้เวลาเขียนประมาณ5-10นาทีการเอาสิ่งที่คิดอยู่ในใจออกมาในรูปแบบการเขียนมันจะทำให้ตระหนักรู้ได้ชัดเจนขึ้นโทนี่โรบบินส์กล่าวว่าชีวิตที่ใช้อย่างคุ้มค่าคือชีวิตที่มีการบันทึกไว้สำหรับใครที่มีข้อจำกัดเรื่องเวลาผู้เขียนได้สร้างทางลัดที่ดีที่สุดคือใช้เวลา1นาทีต่อ1หลักปฏิบัติดังนี้นาทีที่1สงบนิ่งปิดตาและมีความสุขกับช่วงเวลาที่เงียบสงบทำจิตใจให้ปลอดโปร่งและมีสมาธิกับช่วงเวลาปัจจุบันขณะเพียงแค่1นาทีก็สามารถสงบใจได้นาทีที่2ท่องคำปฏิญาณที่สำคัญที่สุดตั้งใจมั่นที่จะลงมือทำสิ่งนั้นๆวันนี้จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของฉันมีความสุขและความสำเร็จในชีวิตทุกวันท่องออกมาด้วยความเชื่อและความศรัทธาจากใจจริงเพราะเคล็ดลับความสำเร็จคือความเชื่อและศรัทธาจากภายในของคุณนาทีที่3นึกภาพว่าได้ลงมือทำสิ่งที่จะนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายถ้าคุณทำสิ่งดีๆก็จะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจความสำเร็จก็จะเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนนาทีที่4ลุกขึ้นกระโดดตบซิทอัพหรือวิดพื้นทำให้ได้จำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ในเวลา1นาทีเพื่อเร่งอัตราการเต้นของหัวใจและทำให้ร่างกายตื่นตัวนาทีที่5หยิบหนังสือขึ้นมาอ่านประมาณ1หน้าหรือ1ย่อหน้าอ่านในตอนเช้าของทุกวันนาทีที่6หยิบบันทึกขึ้นมาเขียน1สิ่งที่อยากจะขอบคุณและเขียนผลลัพธ์ที่สำคัญที่สุด1อย่างที่ต้องการให้บรรลุในวันนั้นการฝึกปฏิบัติ6นาทีเป็นหนทางที่ยิ่งใหญ่ในการเริ่มต้นนิสัยเล็กๆเพื่อที่คุณจะได้ปรับทัศนคติและพัฒนาให้เป็นกิจวัตรประจำวันสำหรับใครที่อยากมีเวลาฝึกฝนให้เต็มที่ในทุกวันและทุกๆเช้าผู้เขียนก็มีวิธีทำให้คุณกลายเป็นคนตื่นเช้าได้ใน5นาทีดังนี้นาทีที่1ตั้งปณิธานก่อนเข้านอนกุญแจสำคัญประการแรกสำหรับการตื่นนอนคือการเข้าใจให้ได้ว่าความคิดแรกของคุณในยามเช้าคือความคิดสุดท้ายก่อนที่คุณจะเข้านอนเพราะฉะนั้นก่อนจะเข้านอนคุณต้องตั้งปณิธานว่าจะตื่นตี 5ขึ้นมารับวันใหม่ที่สดใสและสวยงามนาทีที่2วางนาฬิกาปลุกคนละมุมห้องกับที่นอนหากใครยังไม่เคยย้ายนาฬิกาปลุกไปให้ไกลจากที่นอนมากที่สุดให้ทำตอนนี้เลยเพราะการลุกจากที่นอนและเดินไปยังอีกมุมหนึ่งของห้องมันจะทำให้คุณตื่นได้นาทีที่3แปรงฟันหลังจากนาฬิกาปลุกแล้วให้ลุกจากเตียงไปยังอ่างล้างหน้าเพื่อแปรงฟันและล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นการทำกิจกรรมง่ายๆแบบนี้จะช่วยกระตุ้นให้คุณตื่นได้
นาทีที่4ดื่มน้ำ1แก้วเต็มควรเตรียมแก้วน้ำไว้ตั้งแต่ตอนก่อนนอนตื่นมาจะได้ยกดื่มได้เลยเพื่อทดแทนปริมาณที่สูญเสียไปตอนหลับนาทีที่5เปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดออกกำลังกายหรืออาบน้ำผู้เขียนบอกว่าถ้าทำครบทั้ง5ขั้นตอนไม่มีทางที่คุณจะกลับไปนอนต่อถ้าคุณตื่นตี5ได้มันจะทำให้ง่ายต่อการดำเนินชีวิตในแต่ละวันอย่างมีจุดมุ่งหมาย5นาทีแรกของการลุกจากที่นอนเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการเป็นเศรษฐีสำหรับการมีฐานะที่ดีขึ้นเมื่อคุณเอาชนะช่วงเช้าได้คุณก็จะชนะวันนั้นได้เพราะช่วงเช้าเป็นช่วงเวลาแห่งมนต์วิเศษที่คุณจะพัฒนาทัศนคติเพื่อกลายเป็นเศรษฐีบทเรียนการลงทุนบทแรกบนเส้นทางสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยคือการรักษาวินัยในตนเองในช่วงเช้าของแต่ละวันซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณตัดสินใจลุกขึ้นมาแทนที่จะนอนต่อมันเป็นวินัยที่สามารถจ่ายเป็นเงินปันผลให้คุณไปได้ตลอดชีวิตผู้เขียนบอกว่าการตัดสินใจที่จะตื่นเช้าคือการตัดสินใจที่จะร่ำรวยคนส่วนมากใช้ชีวิตผิดด้านระหว่างคนที่พวกเขาเป็นกับคนที่พวกเขาสามารถกลายเป็นได้พวกเขาต่างก็รู้ดีว่าสามารถประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้สามารถมีชีวิตที่ดีกว่านี้สามารถร่ำรวยได้มากกว่านี้แต่พวกเขาก็ไม่เลือกที่จะทำให้มันดีกว่านี้ถ้าคุณไม่ใช่คนที่ใช้ชีวิตผิดด้านถ้าคุณเลือกที่จะกลายเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย6บทเรียนนี้จะช่วยให้คุณสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยได้บทเรียนที่1ทางเลือกเพื่อความมั่งคั่งสิ่งที่เป็นสาเหตุทำให้คนเราเจ็บปวดไม่ใช่เพราะไม่รวยแต่มันคือการรู้ว่าศักยภาพของตัวเองมีมากพอที่จะรวยได้แต่ไม่ได้ลงมือทำผู้เขียนบอกว่าเคล็ดลับที่สำคัญของคนรวยประการแรกคือการเลือกพวกคนรวยเขาจะตัดสินใจเลือกอย่างมุ่งมั่นที่จะรวยการเลือกคือการตัดสินใจการวางแผนและการลงมือทำบนเส้นทางสู่ความมั่งคั่งจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายโดยแต่ละอย่างจะเป็นไปด้วยความยากลำบากมีการตัดสินใจที่ยากลำบากมีแผนงานที่ยากและมีภารกิจที่ท้าทายมากมายที่ต้องลงมือทำหากคุณอยากมั่งคั่งร่ำรวยคุณต้องเลือกคุณต้องตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองบทที่2เลือกที่จะเป็นเศรษฐีก้าวแรกที่จะเป็นเศรษฐีคือการเลือกและการเป็นเศรษฐีก็หมายถึงการเดินไปทุกๆก้าวไม่ใช่ก้าวแรกเพียงก้าวเดียวเท่านั้นหลายคนทำได้แค่ก้าวแรกคือการเลือกที่จะเป็นเศรษฐีแต่พวกเขาก็ยังไม่ได้เป็นเศรษฐีเพราะพวกเขายังติดอยู่กับกรอบความคิดเดิมๆยังทำแบบเดิมและยังใช้ชีวิตแบบเดิมเมื่อคุณเลือกที่จะเป็นเศรษฐีคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองต้องมองชีวิตไปข้างหน้าในแบบที่แตกต่างจากเดิมต้องสร้างวิสัยทัศน์ใหม่ที่เป็นวิสัยทัศน์ของเศรษฐีที่ไม่มีความกลัวหรือความสงสัยใดๆคุณต้องจินตนาการถึงตัวตนในอนาคตให้ชัดเจนมากขึ้นวิสัยทัศน์ไม่ใช่เรื่องของการสมเหตุสมผลแต่วิสัยทัศน์คือชีวิตที่คุณต้องการคือชีวิตที่คุณเป็นเศรษฐีแล้วเมื่อวิสัยทัศน์ของคุณชัดเจนคุณก็จะหาวิธีการที่จะทำให้มันเป็นจริงให้ได้บทเรียนที่3แผนและเส้นทางสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยวิธีการที่จะทำให้วิสัยทัศน์เป็นจริงนั้นมันต้องมีทั้งแผนและเป้าหมายการจะตั้งเป้าหมายและวางแผนได้ดีก็ต้องมีช่วงเวลาที่เหมาะสมและช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดที่จะตั้งเป้าหมายและวางแผนดีๆได้ก็คือช่วงที่สภาวะทางอารมณ์ดีเยี่ยมนั่นก็คือช่วงเช้าเป้าหมายคือจุดหมายปลายทางเพื่อมุ่งไปสู่เป้าหมายที่วางไว้คุณจำเป็นต้องมีแผนคุณควรสร้างแผนที่เหมาะสมกับตัวเองและส่วนสำคัญของการวางแผนที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จคือ 1. ในทุกแผนต้องมีขั้นตอนต่อไปเสมอเพราะมันคือเทคนิคที่ยอดเยี่ยมที่สุดที่จะทำให้ตัวเองก้าวต่อไปมันจะทำให้คุณเข้าสู่ช่วงของการลงมือทำ 2. คาดการณ์อุปสรรคในการมุ่งสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยมันไม่มีถนนที่สมบูรณ์แบบคุณต้องเผชิญหน้ากับปัญหาอุปสรรคและจุดที่ต้องตัดสินอย่างยากลำบากมากมายหลากหลายรูปแบบจึงต้องเตรียมรับมือไว้เป็นอย่างดีคุณต้องจำไว้ว่าอุปสรรคไม่ได้เกิดจากปัจจัยภายนอกเสมอไปต้องใส่ใจเป็นพิเศษต่ออุปสรรคที่เกิดขึ้นจากปัจจัยภายในด้วย
ต้องไม่ออกนอกเส้นทางของแผนที่วางเอาไว้ต้องไม่หยุดยั้งที่จะก้าวไปสู่ความมั่งคั่งร่ำรวยและความสำเร็จคุณต้องฝึกฝนทักษะต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ 3. ย้อนกลับมาดูแผนอีกครั้งเมื่อเริ่มลงมือทำตามแผนย่อมมีเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาช่วงเวลาที่สมองปลอดโปร่งอย่างเช่นในช่วงเช้าของทุกวันคุณควรย้อนกลับมาดูและทบทวนแผนอยู่เสมอเป้าหมายเป็นเรื่องเกี่ยวกับอนาคตดังนั้นจงตั้งเป้าหมายและสร้างแผนเพื่อสร้างความมั่งคั่งตามที่คุณปรารถนาบทเรียนที่ 4 หลักการสร้างความมั่งคั่งคนที่ไม่ใช่เศรษฐีมักคิดว่าถ้าฝากเงินในบัญชีเพิ่มอย่างต่อเนื่องพวกเขาอาจเพิ่มความมั่งคั่งได้ถ้าเพิ่มชั่วโมงการทำงานในแต่ละวันได้พวกเขาจะทำงานสำเร็จได้มากขึ้นและถ้าเพิ่มเวลาในการทำงานมากขึ้นก็จะหาเงินได้มากขึ้นแต่สำหรับมุมมองของเศรษฐีมันต่างออกไปพวกเขาจะลงทุนเวลาพลังกายพลังใจเงินและสินทรัพย์อื่นๆเพื่อเพิ่มผลตอบแทนในลักษณะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วซึ่งพวกเขาเรียกมันว่าเทคนิคเพิ่มทวีคูณการเรียนรู้คือตัวคูณที่มีค่ามหาศาลทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้เรียนรู้มันสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าตราบใดที่ยังเรียนรู้อย่างต่อเนื่องมันก็จะได้รับผลตอบแทนไปเรื่อยๆเพราะพวกเศรษฐีเขาเรียนรู้พวกเขาถึงรู้ว่าเงินในบัญชีเงินฝากหรือเงินในกระปุกออมสินไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ใดๆพวกเขาเรียนรู้เพื่อจะให้เงินพวกนี้ช่วยทำงานบทเรียนที่ 5 เริ่มต้นใหม่เมื่อผิดพลาดความผิดพลาดใดๆสามารถเริ่มต้นใหม่ได้อีกครั้งโดยเฉพาะคนที่เริ่มสร้างความมั่งคั่งในครั้งแรกความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทำให้ขาดความก้าวหน้าสิ่งเหล่านี้อาจทำให้คุณกลัวและขาดความมั่นใจคุณต้องเผชิญกับความหวาดกลัวด้วยการลงมือทำแม้ว่าจะทำผิดพลาดแต่อย่างน้อยคุณก็ได้พัฒนาทักษะคุณต้องกล้าที่จะลงมือทำเพื่อจุดมุ่งหมายอันแน่วแน่แม้จะผิดพลาดสักกี่ครั้งมันก็สามารถเริ่มใหม่ได้สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถทำสิ่งนั้นได้และคุณจะประสบความสำเร็จบทเรียนที่ 6 การเข้าใจสิ่งที่เงินชี้วัดความมั่งคั่งเริ่มต้นด้วยการเงินส่วนบุคคลถ้าคุณไม่สามารถบริหารจัดการเงินที่มีอยู่ไม่สามารถใช้จ่ายน้อยกว่าที่หามาได้คุณก็ไม่มีวันเก็บรักษาเงินที่หามาได้อย่างแน่นอนวิธีเริ่มต้นที่ผู้เรียนแนะนำให้เก็บรักษาเงินคือเปิดบัญชีสำหรับฝากเงินจากนั้นให้เริ่มฝากเงินเข้าบัญชีนี้ทุกเดือนอย่างน้อย 10% ของรายได้ถ้าเราไม่สามารถแบ่งเงินได้ 10%ให้เริ่มจาก 5% หรืออาจจะ 2% ถ้าไม่ได้เลยอย่างน้อยที่สุดคือ 1% เพราะจำนวนเงินออมไม่ใช่สิ่งสำคัญแต่สิ่งสำคัญที่ผู้เขียนเน้นคือการพัฒนาทัศนคติคือการสร้างอุปนิสัยที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตทางการเงินของคุณเมื่อคุณออมเงินได้มากพอคุณต้องให้เงินทำงานต้องเรียนรู้ที่จะใช้ประโยชน์จากเงินที่มีเพื่อให้เงินสร้างเงินมากขึ้นและมากขึ้นภายใต้การลงทุนย่อมมีความเสี่ยงคุณต้องศึกษาและเรียนรู้เกี่ยวกับการลงทุนและความเสี่ยงผู้เขียนสรุปว่าสิ่งที่เงินชี้วัดอย่างแท้จริงนั้นมีหัวใจอยู่ที่การเรียนรู้การพัฒนาตัวเองและการลงมือทำเพราะความรู้สามารถเปลี่ยนแปลงรายได้และทำให้ความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นได้ในทุกเช้าให้เริ่มต้นถามตัวเองทุกวันว่าคุณได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้เพื่อความมั่งคั่งมากเพียงใดได้พัฒนาทักษะเพิ่มขึ้นทุกวันหรือเปล่าทำอย่างไรคุณจะมีคุณค่ามากกว่านี้และเป็นได้มากกว่านี้ความรู้เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณสามารถเพิ่มพูนได้อย่างรวดเร็วหากอยากมั่งคั่งร่ำรวยคุณต้องเรียนรู้ต้องพัฒนาและลงมือทำคนส่วนใหญ่เชื่อว่าหนทางเดียวที่จะทำให้ได้เงินมากขึ้นคือการทำงานให้มากๆสาเหตุที่พวกเขาเชื่ออย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าสังคมสร้างเงื่อนไขให้พวกเขาคิดว่าหนทางเพียงหนึ่งเดียวที่จะมีเงินมากขึ้นคือต้องทำงานให้มากขึ้นแต่ทว่าการมีเงินมากขึ้นมันไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานให้มากขึ้นเลยมันเกี่ยวกับการกลายเป็นคนที่ดีขึ้นต่างหากพวกเรามาเรียนรู้หลักปฏิบัติ3ประการในการพัฒนาตนเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นประการที่1มีภาวะผู้นำตนเองคนที่มีภาวะผู้นำในตัวเองจะรู้ดีว่า
พวกเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้โดยลำพังพวกเขาต้องการแรงสนับสนุนในด้านต่างๆของชีวิตพวกเขาจะเข้าใจสิ่งนี้และใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดการมีภาวะผู้นำตนเองเป็นทักษะถ้าคุณอยากพัฒนาตัวเองเพื่อที่จะกลายเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะกลายเป็นเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จคุณต้องมีหลักการพื้นฐาน4ประการของภาวะผู้นำตนเองดังนี้หลักการที่1รับผิดชอบ100%คนที่ประสบความสำเร็จจะรับผิดชอบทุกแง่มุมของชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องงานไม่ว่าจะเรื่องดีหรือเรื่องร้ายพวกเขาจะไม่เสียเวลาไปกับการกล่าวโทษคนอื่นและพร่ำบ่นแต่พวกเขาจะยุ่งอยู่กับการสร้างผลลัพธ์และสิ่งที่ต้องการในชีวิตคนธรรมดาทั่วไปจะมัวแต่กล่าวโทษว่าไม่มีลูกค้ามาซื้อสินค้าและพร่ำบ่นว่าทีมงานทำงานได้แย่มากแต่คนที่ประสบความสำเร็จจะรับผิดชอบ 100% ด้วยการหาลูกค้าที่ใช่โดยการฝึกฝนทักษะที่จำเป็นต่อการสร้างสินค้าและบริการให้มากขึ้นโดยการเตรียมบุคลากรที่เหมาะสมพวกเขาจะวุ่นวายอยู่กับการทำงานจนไม่มีเวลาไปกล่าวโทษใครหรือสิ่งใดคนที่มีความรับผิดชอบ 100%จะเป็นแบบอย่างที่ดีจะไม่ตำหนิและกล่าวโทษใครโดยไม่จำเป็นพวกเขาจะมีความรับผิดชอบที่แน่วแน่เมื่อเกิดความผิดพลาดขึ้นเพราะเขาจะหาทางแก้ไขและป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นอีกหลักการที่2ให้ความสำคัญต่อสุขภาพและออกกำลังกายอย่างสนุกสนานปัจจัยอันยิ่งใหญ่ต่อระดับพลังงานและความสำเร็จคือสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเพราะฉะนั้นการเป็นเศรษฐีคือการเล่นกีฬาชนิดหนึ่งที่ต้องใช้พลังงานคุณต้องค้นหาว่ากีฬาอะไรที่ทำให้คุณมีความสุขเวลาที่ได้ทำกิจกรรมอะไรที่เกี่ยวกับร่างกายที่ทำแล้วมีความสุขสิ่งนั้นมันจะช่วยทำให้คุณอยากใช้เวลาในการออกกำลังกายมากขึ้นคุณต้องออกกำลังกายวันละ 30-60 นาทีอย่างน้อย 3-5 ครั้งต่อสัปดาห์หลักการที่3จัดโลกของคุณให้เป็นระบบเพื่อให้เกิดประโยชน์และมีประสิทธิภาพในการจัดโลกให้เป็นระบบผู้เขียนได้สร้างตารางชีวิตของเขาเองตารางชีวิตของเขาจะรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นต้องทำให้สำเร็จทั้งเรื่องที่ทำให้มีความสุขความสบายใจครอบครัวและเวลาส่วนตัวเขาต้องทำทุกเรื่องให้สำเร็จลุล่วงตามตารางที่วางไว้ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามหลักการที่4ให้คำมั่นกับความต่อเนื่องคนที่สร้างความมั่งคั่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดจะมีความต่อเนื่องจะมีความอดทนและไม่ย่อท้อต่อการอุทิศตนเพื่อการลงมือทำทุกๆวันหากสิ่งที่คาดหวังยังมาไม่ถึงพวกเขาจะอดทนต่อการถูกปฏิเสธจากความผิดหวังและความล้มเหลวการเห็นคุณค่าในตัวเองการเชื่อมั่นในตัวเองความตั้งใจและมุ่งมั่นทำอย่างต่อเนื่องจะทำให้พฤติกรรมเปลี่ยนมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนประการที่2จัดการพลังกายและใจการที่จะเป็นเศรษฐีหรือมีฐานะร่ำรวยนั้นต้องการพลังงานอย่างมากมายเพื่อที่จะได้เติมเชื้อเพลิงให้สามารถรักษาความชัดเจนสมาธิและการลงมือทำเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่โดดเด่นวันแล้ววันเล่ามนุษย์เราต้องการเติมเชื้อเพลิงเหมือนต้นไม้ต้องการน้ำเพื่อความมีชีวิตชีวาทั้งทางร่างกายจิตใจและอารมณ์จำเป็นต้องทำตามหลักการ3อย่างนี้หลักการที่1กินและดื่มเพื่อพลังงานทุกสิ่งที่นำเข้าสู่ร่างกายอาจเป็นประโยชน์หรืออาจทำลายร่างกายและความแข็งแกร่งได้หากต้องการมีสุขภาพที่ดีไม่มีโรคภัยต้องเน้นคุณค่าของอาหารมากกว่ารสชาติเพราะรสชาติมอบความสุขแค่ไม่กี่นาทีแต่ส่งผลต่อสุขภาพและร่างกายไปตลอดชีวิตดังนั้นต้องเลือกกินและดื่มสิ่งที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในทุกเช้าเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการดื่มน้ำ1 แก้วเต็มสร้างอุปนิสัยการดื่มน้ำด้วยการพกขวดน้ำไว้ข้างกายควรเติมน้ำให้เต็มขวดตลอดและควรดื่มน้ำครึ่งลิตรทุกๆ1-2 ชั่วโมงหลักการที่2นอนหลับและตื่นขึ้นเพื่อชัยชนะการนอนมีบทบาทสำคัญต่อการสร้างภูมิคุ้มกันการเผาผลาญความจำการเรียนรู้และการทำหน้าที่อื่นๆในร่างกายการนอนยังเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายได้ซ่อมแซมรักษาพักผ่อนและเติบโตหากนอนไม่พอร่างกายจะทรุดโทรมลงเรื่อยๆงานวิจัยบอกว่าระยะเวลาในการนอนที่เพียงพอของผู้ใหญ่อยู่ที่ 7-8 ชั่วโมง
การนอนหลับที่ดีในช่วงกลางคืนจะทำให้ความคิดปลอดโปร่งมีพลังงานเต็มเปี่ยมพร้อมทำงานได้อย่างเต็มที่การนอนที่เพียงพอจะช่วยให้ตื่นเช้าด้วยความกระปรี้กระเปร่าและมีจิตใจที่ทรงพลังหลักการที่3พักเพื่อเติมพลังนักวิจัยพิสูจน์แล้วว่าการพักจะช่วยให้ความเครียดหายไปวิธีง่ายๆในการพักเช่นการนั่งสมาธิการอ่านหนังสือการดูหนังการฟังเพลงการทำบางสิ่งบางอย่างง่ายๆและสบายๆกับใครก็ได้หรืออะไรก็ได้ที่ทำแล้วผ่อนคลายสบายใจสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตต้องการการพักการพักจะทำให้ได้พลังงานกลับมาการเลือกอาหารที่ดีต่อสุขภาพการนอนหลับอย่างเพียงพอและการพักผ่อนเพื่อเติมพลังคือการจัดระเบียบชีวิตอย่างมีกลยุทธ์เพื่อทำให้ร่างกายมีชีวิตชีวาเพื่อรักษาระดับพลังงานสูงสุดให้พร้อมก้าวไปสู่ความร่ำรวยและความสำเร็จประการที่3มีสมาธิอันแน่วแน่พลังวิเศษที่อยู่เบื้องหลังคนที่ประสบความสำเร็จและร่ำรวยคือสมาธิอันแน่วแน่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนบรรลุเป้าหมายในชีวิตมันทำให้ชีวิตมีประสิทธิภาพมันทำให้พัฒนาชีวิตได้ดียิ่งขึ้น4ขั้นตอนที่จะทำให้มีสมาธิอย่างแน่วแน่คือ 1. ค้นหาสิ่งแวดล้อมที่ดีที่สุดเพื่อสมาธิอันแน่วแน่ค้นหาสถานที่ซึ่งจะนำพาให้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งสมาธิให้ได้เพราะการมีสถานที่ที่สามารถทำสมาธิได้แน่วแน่มันจะทำให้เกิดอุปนิสัยของการมีสมาธิทุกครั้งที่เข้าไปในสถานที่นั้นๆอาจจะเป็นห้องนอนสนามหญ้าในรถหรือในร้านกาแฟ 2. จัดการสิ่งที่ยุ่งเหยิงออกไปการจัดระเบียบทั้งทางกายภาพและจิตใจการทำให้บ้านเป็นระเบียบสะอาดสะอ้านการทำจิตใจให้ปลอดโปร่งโล่งสบายจะช่วยให้มีสมาธิในระดับที่ไม่เคยเชื่อว่าจะเป็นไปได้พลังที่มีจะไม่ถูกปลดปล่อยไปที่แห่งใดได้เลยนอกจากเพื่อสิ่งที่สำคัญที่สุดเท่านั้น 3. ปกป้องตัวเองจากสิ่งรบกวนเพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งรบกวนเพื่อให้มั่นใจได้ว่าจะตั้งมั่นในสมาธิต้องตั้งโหมดห้ามรบกวนจากโทรศัพท์และผู้คนรอบตัวต้องหาเวลาที่ว่างจากผู้คนและเครื่องมือสื่อสารทุกอย่างเพื่อที่จะได้จดจ่อกับการทำสมาธิให้แน่วแน่ 4. สร้างพื้นฐานเพื่อสมาธิอันแน่วแน่ตอนนี้ได้เวลาสัมผัสกับสมาธิอันแน่วแน่แล้วตั้งคำถามเหล่านี้เพื่อพัฒนาสมาธิของตัวเองสิ่งที่ทำอยู่มีสิ่งไหนที่ทำแล้วได้ผลดีที่ต้องทำต่อไปและทำให้มากขึ้นเพื่อทำให้ประสบความสำเร็จในชีวิตมีอะไรอีกบ้างที่ต้องลงมือทำเพื่อให้ประสบความสำเร็จเร็วขึ้นมีอะไรบ้างที่ไม่สำคัญและไม่จำเป็นที่ต้องเลิกทำเมื่อได้คำตอบจากคำถามเหล่านี้ให้จดไว้จากนั้นทบทวนรายการมอบหมายหน้าที่ลงมือทำและพัฒนาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายและประสบความสำเร็จการตื่นเช้าในแต่ละวันและทำตามหลักการที่หนังสือเล่มนี้ให้มามันจะทำให้คุณเริ่มต้นแต่ละวันด้วยความมีวินัยในตนเองมันจะทำให้คุณพัฒนาตนเองให้กลายเป็นคนที่ดีขึ้นดังนั้นใน30วันต่อจากนี้รากฐานนี้จะช่วยให้คุณกลายเป็นคนที่ต้องการสร้างความสำเร็จสร้างอาชีพการงานและสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยตามที่คุณปรารถนานี่คือชีวิตที่จะเป็นได้ในอีก30วันจากนี้นี่คือการเริ่มต้นครั้งใหม่คือตัวคุณที่เป็นคนใหม่พวกเรามาลงมือทำไปด้วยกันขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ชีวิตจะร่ำรวยฐานะดีขึ้นเมื่อตื่นเช้าเงินอาจซื้อความสุขไม่ได้แต่ความยากจนซื้ออะไรไม่ได้เลยสักอย่างมันเป็นเรื่องจริงที่ว่ามีเงินย่อมดีกว่าไม่มีเงินตราบใดที่เงินยังเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการหรืออย่างน้อยก็เป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องมีแล้วพวกเราจะเลือกอะไรระหว่างเงินกับความสุขแท้จริงแล้วเราไม่จำเป็นต้องเลือกเลยเพราะเราสามารถมีทั้งเงินและความสุขได้วันนี้พวกเราจะไปเรียนรู้วิธีการหาเงินอย่างมีความสุขกันเราจะไปดูกันว่าวิธีเป็นคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุดนั้นเขาทำกันยังไงหนังสือดีเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ในวันนี้มีชื่อว่าวิธีเป็นคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุด
เป็นหนังสือที่จะช่วยให้พวกเรามี mindset ที่ยอดเยี่ยมในการหาเงินเก่งและประสบความสำเร็จกว่าคน 99% หนังสือเล่มนี้ขายดีจนต้องพิมพ์ครั้งที่ 3 เป็นหนังสือที่เขียนโดยคุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูล เธอเป็นผู้หญิงที่สวยและมีบุคลิกที่ดีมากๆ ในคำนำหนังสือเล่มนี้เธอบอกว่าถ้าเราเอาทุกอย่างจากชีวิตของบิลเกตไปแล้วปล่อยเขาไว้กลางถนนใน1 ปีเขาก็จะกลับมาเป็นมหาเศรษฐีเหมือนเดิมซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนหาเงินเก่งคนรวยเขาไม่ได้โฟกัสที่มีเงินเยอะแต่เขาโฟกัสที่หาเงินเก่งเพราะการหาเงินเก่งจะทำให้เราอยู่รอดได้ในทุกสถานการณ์ยิ่งเป็นคนที่หาเงินเก่งด้วยบริหารเงินเป็นด้วย2 อย่างรวมกันก็จะกลายเป็นคนหาเงินเก่งที่ร่ำรวยคุณคิดว่าเงินซื้อความสุขได้หรือไม่บางคนคิดว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้เพราะเขาไม่ค่อยมีเงินและไม่มีความสามารถในการหาเงินเขาจึงต้องบอกให้ตัวเองเชื่อว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้คนที่คิดแบบนี้ไม่มีทางมีเงินเพราะเขาคิดลบกับเงินเงินมันจะชอบคนที่คิดบวกกับมันและถ้าคุณอยากรวยอยากมีเงินคุณต้องคิดใหม่คุณไม่จำเป็นต้องเลือกว่าจะมีความสุขหรือมีเงินเพราะคุณสามารถมีทั้ง2 อย่างได้ไปพร้อมๆกันการมีเงินมากไม่ได้ทำให้ความสุขคุณน้อยลงแต่มันกลับทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นเพราะเงินทำให้คุณมีอำนาจในการใช้ชีวิตมากขึ้นและเงินทำให้คุณสามารถทำในสิ่งที่คุณต้องการได้การที่คุณได้ทำในสิ่งที่คุณต้องการมันจะทำให้คุณมีความสุขการได้ซื้อเสื้อผ้าที่อยากใส่การได้เข้าฟิตเนสดีๆการได้พาคนรักไปดินเนอร์หรูๆและการได้เดินทางท่องเที่ยวต่างประเทศถ้าคุณเชื่อว่าเงินซื้ออำนาจในการใช้ชีวิตให้คุณได้และอำนาจนั้นจะเพิ่มคุณค่าประสบการณ์และความสุขของคุณได้คุณก็จะคิดบวกกับเงินเมื่อคุณคิดบวกกับเงินมันจะมีแรงกระตุ้นมันจะมีความพยายามและมันจะมีความทะเยอทะยานในการหาเงินที่สำคัญมันจะทำให้คุณหาเงินอย่างมีความสุขในพจนานุกรมของเศรษฐีไม่มีคำว่าไม่ดีพอเพราะถ้าพวกเขาต้องการมันจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งพวกเขาได้พวกเขาจะไล่ล่าสิ่งนั้นมาได้สำเร็จเพราะพวกเขาคิดว่าตัวเองคู่ควรคุณเองก็เช่นกันคุณดีพอสำหรับทุกสิ่งที่คุณต้องการมันไม่เกี่ยวว่าจะมีอุปสรรคมากมายแค่ไหนแต่มันเกี่ยวกับความมุ่งมั่นต่างหากมันไม่สำคัญเลยว่าจะมีอุปสรรคอะไรที่ทำให้คุณไขว่คว้าสิ่งนั้นมาไม่ได้เพราะอุปสรรคเดียวที่มีคือคุณต้องการมันไม่มากพอเพราะคุณคิดว่าคุณไม่ดีพอคุณต้องจำไว้ว่า mindset คือสิ่งสำคัญที่สุดที่จะกำหนดชีวิตคุณถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ดีพอสำหรับอะไรเลยชีวิตคุณก็จะล้มเหลวตั้งแต่เริ่มต้นแต่ถ้าคุณคิดว่าคุณดีพอสำหรับสิ่งที่คุณต้องการมันจะไม่มีอะไรมาหยุดยั้งคุณได้ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรคุณจะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมาที่หนังสือเล่มนี้เน้นหนักไปที่วิธีคิดเพราะในความหมายของผู้เขียนไม่ได้โฟกัสที่การหาเงินแต่โฟกัสที่ตัวคุณโฟกัสที่การสร้างคุณสมบัติในตัวคุณตัวคุณเองต้องมีคุณสมบัติเหมือนคนที่หาเงินเก่งตัวคุณเองต้องคิดเหมือนคนที่หาเงินเก่งเพราะสิ่งที่คุณคิดมันสำคัญที่สุดมันจะกำหนดทั้งชีวิตของคุณเลยว่าคุณจะมีหรือไม่มีอะไรเพราะคุณคิดอย่างไรมันก็จะเป็นอย่างนั้นในโลกนี้ไม่มีใครเลยที่มีคุณสมบัติยอดเยี่ยมไร้ที่ติเพราะฉะนั้นตัวคุณจะเป็นอย่างไรมันอยู่ที่คุณโฟกัสคนทุกคนมีข้อดีและข้อด้อยกว่าคนอื่นเสมอถ้าคุณโฟกัสข้อด้อยของตัวเองคุณก็จะไม่ดีพอแต่ถ้าคุณโฟกัสที่ข้อดีของตัวเองคุณก็จะดีพอคุณจึงต้องโฟกัสในจุดที่คุณดีกว่าคนอื่นและเหนือกว่าคนอื่นคุณถึงจะเอาชนะทุกอย่างที่ขวางทางอยู่ได้อย่าสร้างขีดจำกัดให้ตัวเองและอย่าให้ใครมาสร้างขีดจำกัดให้กับคุณเพราะศักยภาพของคุณไม่มีขีดจำกัดมันจะมีบางอย่างมากกว่าที่คุณคาดคิดเสมอ
ลองสำรวจชีวิตตัวเองในตอนนี้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้างการงานการเงินความสัมพันธ์ตอนนี้มันดีอยู่หรือไม่ตอนนี้มันดีหรือแย่คุณพึงพอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้ไหมคุณอยากจะก้าวออกไปจากชีวิตในตอนนี้หรือเปล่าถ้าคุณรู้ว่าชีวิตในตอนนี้มันไม่ดีพอถ้าคุณอยากออกจากตรงนี้ไปใจจะขาดอย่ากลัวและอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องเพ้อฝันอย่าคิดว่ามันไกลเกินเอื้อมถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวที่จะต้องปรับตัวกับสิ่งใหม่ถ้าคุณอยากเปลี่ยนแปลงอย่ากลัวความล้มเหลวอย่ากลัวว่ามันจะไม่เป็นอย่างที่คิดเพราะถ้าคุณมัวแต่กลัวสุดท้ายคุณก็เลือกที่จะอยู่ที่เดิมจงจำเอาไว้ว่าไม่มีอะไรน่ากลัวเท่ากับการติดอยู่ที่เดิมโดยเฉพาะการติดอยู่กับที่เดิมกับสิ่งแย่ๆการเดินไปข้างหน้าแล้วเจอสิ่งแย่ๆมันดีกว่าการอยู่ที่เดิมแบบแย่ๆเพราะอย่างน้อยคุณก็ได้เดินไปข้างหน้าสิ่งแย่ๆที่คุณเดินมาเจอนั้นมันก็ไม่ใช่จุดสิ้นสุดเพราะคุณต้องเดินไปข้างหน้าต่อไปเดินไปจนกระทั่งเจอสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเองมีคนกล่าวว่าสิ่งที่แน่นอนที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงเพราะมันจะนำเราไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเสมอคนรวยกับคนจนย่อมมีความแตกต่างชีวิตของพวกเขาถึงได้แตกต่างกันคนรวยจะวางแผนอนาคต10 ปีข้างหน้าแต่คนจนจะวางแผนแค่สุดสัปดาห์นี้ว่าจะไปกินข้าวที่ไหนจะทำอะไรกับใครการวางแผนชีวิตคือหนึ่งในสิ่งสำคัญที่สุดเพราะมันจะทำให้เรารู้ว่าในอีก5 ปี10 ปีหรือ20 ปีข้างหน้าคุณต้องการอะไรจินตนาการให้ชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรและไม่ต้องกลัวเลยว่าจินตนาการของคุณจะเพ้อฝันไม่ต้องกลัวด้วยว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เพราะคนที่เป็นมหาเศรษฐีเขาก็เริ่มต้นจากไม่มีอะไรเหมือนกันสิ่งที่พวกเขามีคือความเชื่อและศรัทธาความมุ่งมั่นตั้งใจเพราะพวกเขาเชื่อว่าเป็นไปได้มันถึงเป็นไปได้ถ้าคุณอยากเป็นเศรษฐีคุณต้องเชื่อและทำอย่างพวกเศรษฐีผู้เขียนบอกความจริงข้อหนึ่งว่าไม่ว่าคุณจะเกลียดอะไรคุณจะไม่มีทางได้สิ่งนั้นถ้าคุณคิดลบกับคนที่หาเงินเก่งคุณก็จะไม่มีวันหาเงินเก่งและถ้าคุณเกลียดคนรวยคุณก็จะไม่มีทางรวยอย่างไรก็ตามถ้าคุณอยากรวยคุณก็ต้องเป็นอย่างพวกเขาคุณต้องเปลี่ยนความคิดตัวเองคุณต้องคิดบวกกับการหาเงินโดยเฉพาะวิธีหาเงินของคนฉลาดซึ่งจะมีสิ่งที่คุณต้องรู้อยู่3ข้อคือ 1. ความฉลาดคนหาเงินเก่งคือคนฉลาดเขาไม่ได้ฉลาดเหมือนคนทั่วไปแต่เขาเป็นคนชอบคิดชอบหาไอเดียและชอบวางแผนเขาไม่เคยหยุดหาไอเดียเขาไม่เคยหยุดวางแผนกลยุทธ์ที่สำคัญที่สุดเขาไม่เคยหยุดอ่านใจผู้คนเขายังหาวิธีที่จะโน้มน้าวจูงใจและชนะผู้คนด้วย 2. ความกล้าไม่มีคนเก่งคนไหนที่ไม่มีความกล้าเพราะความกล้าทำให้ทุกสิ่งที่พูดและทำน่าสนใจขึ้นอีก10 เท่าถ้าคุณกล้าเข้าไปทำความรู้จักกับผู้คนจากที่คุณเป็นคนธรรมดาคุณจะกลายเป็นคนที่น่าดึงดูดอย่างมากและถ้าคุณกล้านำเสนอบางสิ่งคุณจะทำให้ก้อนหินธรรมดากลายเป็นอัญมณีในความรู้สึกของผู้คนที่อยู่ตรงหน้าคุณได้ ความกล้าทำให้คุณขายเกือบทุกสิ่งในโลกได้ 3. ความขยันคุณไม่มีวันเป็นคนหาเงินเก่งถ้าคุณขี้เกียจหาเงินเพราะคนหาเงินเก่งต้องขยันต้องคิดต้องหาไอเดียต้องวางแผนต้องโทรต้องส่งข้อความและออกไปหาผู้คนยิ่งถ้าเป็นช่วงที่เริ่มจากศูนย์ก็ยิ่งต้องขยันต้องตื่นเต้นและต้องมีความสุขสุดๆกับการหาเงิน ผู้เขียนบอกว่าเงินมันอยู่กับทุกคน ถ้าคุณอยากเป็นคนที่หาเงินเก่ง คุณต้องมีวิธีดึงเงินจากทุกคน คุณต้องเข้าหาผู้คนเพื่อสร้างความประทับใจแรกพบ เพื่อที่จะโน้มน้าวจูงใจให้พวกเขาเชื่อ และจะได้ดึงเงินจากพวกเขามาได้ วิธีที่ดีที่สุดที่จะได้เงินมาคือโน้มน้าวใจคน คุณสมบัติของคนที่จะโน้มน้าวและดึงดูดใจคนมี3อย่างคือ
1. ต้องเป็นคนที่มีบุคลิกภาพเหนือคนทั่วไป มีบุคลิกภาพที่ดึงดูดเช่น แต่งตัวดี ดูดี มีรสนิยม และมีเสน่ห์บางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่น เป็นคนคิดบวก ใจกว้าง สุขุมนุ่มลึกและเชื่อมั่นในตัวเอง 2. ต้องมีความมั่นใจในการพูด ต้องเป็นตัวของตัวเอง มีเสน่ห์ มีอารมณ์ขัน มีพลังและทำให้คนคล้อยตามได้ เป็นนักสนทนาที่ยอดเยี่ยม สร้างความประทับใจกับผู้คนได้ทุกสถานการณ์ 3. ต้องมีจิตวิทยาในการอ่านใจคน ชนะใจคนและโน้มน้าวจูงใจคน คุณต้องอ่านให้ออกว่าเขาต้องการอะไร เพื่อที่คุณจะได้ให้ในสิ่งที่เขาต้องการ คุณต้องทำให้ผู้คนไว้ใจคุณได้อย่างแท้จริง การที่คุณจะรวยหรือไม่นั้น มันต้องดูงานที่คุณเลือกด้วย เพราะงานไม่ใช่แค่เครื่องมือหาเงินและหาเลี้ยงชีพเท่านั้น แต่งานคือสิ่งที่กำหนดทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณ คุณจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขก็เพราะงานที่คุณเลือก คุณจะสำเร็จหรือล้มเหลวก็เพราะงานที่คุณเลือก คุณจะรักและเห็นคุณค่าในตัวเองมากแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับงานที่คุณเลือก เพราะงานที่คุณเลือกจะบ่งบอกว่าคุณเป็นใคร ทำให้ใครเข้ามามีสัมพันธ์กับคุณและทำให้คุณลงเอยกับชีวิตแบบไหน มาดูกันว่า งานที่คุณเลือกนั้นบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง 1. งานที่บ่งบอกความหลงใหลของคุณอย่างชัดเจน เช่น นักเขียน ดีไซเนอร์ เชฟ หรือนักเทรดหุ้น หากคุณไม่ได้เลือกทำงานนี้เพื่อเงิน แต่เลือกเพราะความชอบและความหลงใหล ใครๆก็จะรู้ว่านี่คือตัวตนของคุณ ความหลงใหลที่ชัดเจน มันแสดงความเป็นตัวเองออกมา มันจะทำให้คุณดูเป็นคนพิเศษ 2. งานที่บ่งบอกถึงความสามารถและความทะเยอทะยาน ถ้าคุณมีความสามารถ คุณจะทำงานที่ท้าทายและมีรายได้สูง ถ้าคุณเลือกทำงานแบบนี้ มันจะบ่งบอกว่าคุณเป็นคนมีความสามารถ 3. งานที่บ่งบอกเป้าหมายและอนาคต คนที่เป็นนักธุรกิจอิสระจะมองเห็นได้ชัดว่าเป็นคนที่มีเป้าหมาย เพื่อไปสู่อิสรภาพทางการเงิน คนที่เลือกทำงานแบบนี้คือคนที่จะมีความมั่นคงในอนาคต 4. งานที่ให้ค่าตัวเองและรักตัวเอง ถ้าคุณให้ค่าตัวเองและรักตัวเอง คุณจะเลือกงานที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง ในทางตรงกันข้าม คนที่ไม่รักตัวเองจะเลือกงานอะไรก็ได้ เพื่อค่าจ้างเท่าไหร่ก็ได้ และมีชีวิตในอนาคตยังไงก็ได้ สิ่งที่ผู้คนมากมายเชื่อคือความสุขและเงินเป็นเรื่องที่ต้องเลือก พวกเขาคิดว่าต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ถ้าเลือกงานที่ได้เงินเป็นที่น่าพอใจก็จะไม่มีความสุข หรือถ้าเลือกงานที่มีความสุขก็จะไม่ได้เงินเป็นที่น่าพอใจ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าชีวิตพวกเขามีเงินจะไม่มีความสุข มันไม่ผิดตรงไหนหรอกที่หลายคนจะเชื่ออย่างนั้น แต่ถ้าใครที่ฟังอยู่ตอนนี้เป็นหนึ่งในนั้น ผู้เขียนอยากให้เปลี่ยนความเชื่อตั้งแต่ตอนนี้ คุณต้องเชื่อว่าทุกอย่างเป็นไปได้สำหรับทุกคนบนโลก คุณต้องหนักแน่นที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ต้องการ คุณต้องแน่วแน่ว่าคุณต้องการทั้งเงินและความสุข คุณจะทำงานที่ทำให้คุณมีความสุขและได้เงินมากพอเท่านั้น เพราะคุณจะทำให้ตัวเองดีพอที่จะเลือกสิ่งที่คุณต้องการ จงเป็นตัวของตัวเองแล้วคุณจะทรงพลัง อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับในตัวคุณ จงเป็นสิ่งที่คุณชอบ ไม่ใช่สิ่งที่คนอื่นชอบ ไม่มีใครเพอร์เฟกต์ คุณไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกชอบคุณได้ แต่อย่างน้อย การเป็นตัวของตัวเองยอมรับในตัวเองสำคัญที่สุด อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อเงิน อย่าทิ้งความเป็นตัวเองเพื่อเลียนแบบใคร จงจำไว้ว่า คุณไม่มีวันชนะคนที่คุณเลียนแบบเขา จงเป็นเวอร์ชันต้นตำรับของตัวเองดีกว่าเลียนแบบคนอื่น จงเชื่อมั่นในตัวเองและมีความทะเยอทะยาน ผู้เขียนการันตีไว้ว่า การมั่นใจในตัวเองและพอใจในแบบที่ตัวเองเป็น มันจะทำให้คุณรู้สึกดีพอ ความรู้สึกดีพอจะทำให้คุณกล้าทำทุกสิ่งที่อยากทำ การลงมือทำ ถึงแม้มันจะล้มเหลว มันจะดีกว่าการล้มเหลวเพราะไม่ได้ลงมือทำ เพราะความล้มเหลวจากการลงมือทำ มันคือจุดเริ่มต้นก้าวไปสู่ความสำเร็จ
Passive Income คือรายได้ที่มหาเศรษฐีทุกคนมี มันคือรายได้ที่เข้ามาโดยไม่ต้องทำงาน มันจะทำให้คุณมีเวลาได้ใช้ชีวิต และมันจะทำให้คุณมีอิสรภาพทางการเงิน พวกเรามารู้จัก Passive Income และ Active Income กัน คุณเชอร์มานรัตนพงษ์ตระกูลเธอเป็นนักเขียนที่มีหนังสือติดอันดับเบสเซลเลอร์มากมาย และหนังสือขายดีของเธอนี่แหละคือรายได้ที่หลั่งไหลมาหาเธอแม้ในขณะที่เธอกำลังนอนหลับอยู่ เขาเรียกรายได้แบบนี้ว่า Passive Income รายได้ Passive Income มีไว้เพื่อ time หรือเวลา ส่วนรายได้ Active Income มีไว้เพื่อ passion ความรักและหลงใหล หลายคนอาจคิดว่าคนหาเงินเก่งมีรายได้เยอะมากก็จริง แต่พวกเขาคงต้องทำงานเหนื่อยตลอดเวลา ที่จริงแล้วคนที่เหนื่อยกับการทำงานและหาเงินนั้นเพราะพวกเขามีรายได้ทางเดียวคือรายได้แบบ Active Income มันคือรายได้จากการทำงานที่ต้องแลกด้วยเรี่ยวแรงและเวลาทำแค่ไหนก็ได้แค่นั้นถ้าเมื่อไหร่ที่หยุดทำก็จะไม่มีรายได้คนหาเงินเก่งที่มีรายได้แบบ Active Income อย่างเดียวเขาจะมีรายได้มาจากเงินเดือนมาจากงานประจำและค่าคอมมิชชั่นสูงๆมาจากงานอิสระที่ได้ค่าจ้างสูงๆมาจากการขายที่สร้างรายได้เยอะๆหรืออาจจะมาจากทำทุกอย่างที่ว่ามานี้ก็ได้ ส่วนคนที่หาเงินเก่งที่มีรายได้แบบ Passive Income นั้น เขาจะมีรายได้เข้ามาโดยไม่ต้องทำงาน รายได้ของพวกเขาจะเกิดขึ้นแม้ในขณะที่หลับอยู่ เพราะพวกเขาได้สร้างบางสิ่งไว้และสิ่งนั้นก็ทำงานแทนพวกเขา รายได้แบบนี้อาจคงอยู่ระยะเวลาหนึ่งหรืออาจจะคงอยู่หลายปี อยู่ที่ว่าสิ่งที่พวกเขาสร้างไว้คืออะไร พวกเราที่ฟังอยู่ตอนนี้อาจมีบางคนที่มีรายได้แบบนี้อยู่ก็ได้ การกู้เงินซื้อบ้านแล้วเอาบ้านไปปล่อยเช่า ถ้ารายได้ค่าเช่าต่อเดือนมากกว่าเงินที่ต้องผ่อนรายเดือน นั่นแสดงว่ามี Passive Income แล้ว หรือถ้าเอาเงินไปลงทุนในหุ้นปันผลระยะยาวเลือกหุ้นที่ดีๆเงินปันผลที่ได้มาก็คือ Passive Income เหมือนกันสำหรับผู้เขียนเองรายได้แบบ Passive Income ของเธอมาจากการสร้างทรัพย์สินทางปัญญาหลายอย่าง เช่น การเขียนหนังสือ การทำคอร์สออนไลน์ที่เธอเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เอง เธอจึงมีรายได้ต่อเนื่องจากหนังสือขายดีและคอร์สออนไลน์ การมีรายได้แบบ Passive Income จะทำให้มีอิสรภาพทางการเงิน การมีอิสรภาพทางการเงินหมายถึงการไม่มีความกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป ไม่จำเป็นต้องมีเงินมากมายและไม่จำเป็นต้องร่ำรวย แต่สามารถมีชีวิตที่มีความสุขกว่าคนร่ำรวยบางคนได้ จงจำเอาไว้ว่ารายได้ Passive Income มีไว้เพื่อ time หรือเวลา เวลาที่สามารถทำสิ่งที่อยากทำเมื่อไหร่ก็ได้ ทำที่ไหนก็ได้ และทำกับใครก็ได้ มันคืออิสรภาพที่แท้จริงของชีวิต คนที่ร่ำรวยและมีรายได้มหาศาลนั้น เกิดจากการเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น ผู้ก่อตั้งแบรนด์แฟชั่นระดับโลก เขาเริ่มจากทำสิ่งที่ตัวเองรักและหลงใหล การได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักและหลงใหลนั้น มันจะทำออกมาได้โดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่น มันจึงถูกกล่าวถึง ถูกจับตามอง มันประสบความสำเร็จและเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่นได้ คนพวกนี้เขาจะมีความเป็นตัวเอง มีความกล้า มีความคิดสร้างสรรค์ ยิ่งกว่านั้น พวกเขามีความแน่วแน่และมุ่งมั่น ที่จะตั้งเป้าและโฟกัสทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข พวกเขามีวิสัยทัศน์ที่มองเห็นว่า ถ้าประสบความสำเร็จในการทำสิ่งที่พวกเขาหลงใหล มันจะได้เงินมหาศาลกว่าการประสบความสำเร็จจากการทำอย่างอื่น และพวกเขาก็ทำในสิ่งที่เชื่อจนกลายเป็นความจริง มันเป็นเรื่องจริงว่าพวกเขาไม่อาจทำสำเร็จได้ในครั้งแรก พวกเขาอาจล้มเหลวหลายครั้งกับความพยายามที่แน่วแน่ แต่สุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นมหาเศรษฐีที่ร่ำรวย วอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีและนักลงทุนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกกล่าวเอาไว้ว่า จงหางานที่คุณอยากจะทำ ถ้าสมมุติว่าคุณรวยจนไม่ต้องทำงาน ความหมายของเขาก็คือ การได้ทำงานที่ตัวเองรักและหลงใหล โดยไม่ต้องคำนึงว่าจะได้เงินหรือเปล่า แค่ได้ทำงานนั้นก็มีความสุขแล้ว งานที่คุณรักและหลงใหลนั้นคืองานที่คุณทำแล้วมีความสุข คืองานที่คุณอยากทำทุกวันที่ตื่นขึ้นมาแบบไม่คิดถึงเงินเลย
คุณต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าคุณรักและหลงใหลงานแบบไหนคุณสนุกและตื่นเต้นกับงานแบบไหนคุณโหยหางานแบบไหนเมื่อหาเจอแล้วก็จงทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าของมันเหมือนที่คุณเห็นและสิ่งนั้นมันจะทำเงินให้กับคุณในมุมหนึ่งของโลกมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบความร่ำรวยเพราะพวกเขาไม่ชอบทำงานหนัก พวกเขาชอบใช้ชีวิตแบบสบายๆ มีเงินพอใช้ก็เพียงพอแล้ว คนเหล่านี้ไม่ได้ผิดเพราะพวกเขาคิดว่าความร่ำรวยไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาจริงๆ แต่ในอีกมุมหนึ่งของโลกก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยากรวย เป้าหมายของคนกลุ่มนี้คืออยากมีชีวิตที่มั่นคงและมั่งคั่ง ผู้เขียนคือหนึ่งในคนกลุ่มนี้ เธอบอกว่าในตอนแรกเธอคิดอยากรวยเพียงเพื่อเงิน เพราะในจุดเริ่มต้นของชีวิตเงินคือสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ในระหว่างที่เธอพยายามทำทุกสิ่งเพื่อเงิน เธอก็ได้เรียนรู้ว่าถ้าหากว่าอยากได้เงิน ก็ต้องทำบางสิ่งให้ยอดเยี่ยมและประสบความสำเร็จ ดังนั้นเธอจึงต้องพยายาม ต้องขยัน ต้องอดทน ต้องมุ่งมั่น และต้องทำบางสิ่งให้ประสบความสำเร็จให้ได้ แล้วเธอก็ทำได้ เธอบอกว่าสิ่งที่มีค่ามากกว่าเงินที่เธอได้มาโดยไม่รู้ตัวคือความภูมิใจในตัวเอง ความสำเร็จในชีวิตที่กลายเป็นคนเก่งและยอดเยี่ยมขึ้น ความแข็งแกร่งและความอดทนที่ไม่มีใครเทียบได้ แรงจูงใจของคนที่จะรวยได้ต้องยิ่งใหญ่กว่าเงิน ต้องจินตนาการได้ว่ารวยแล้วจะเอาเงินไปทำอะไร สิ่งที่จะทำนั้นมันต้องเป็นสิ่งที่เติมเต็มคุณค่าในชีวิตได้ ไม่ใช่สิ่งที่ฉาบฉวยทางวัตถุ แต่มันเป็นคุณค่าทางจิตใจถ้าวันนี้คุณคิดว่ามีเงินแล้วจะซื้อรองเท้ายี่ห้ออะไร คุณจะไม่มีทางขยับตัวไปทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ แต่ถ้าวันนี้คุณคิดว่าถ้ามีเงินแล้วคุณจะสร้างสรรค์สิ่งที่น่าทึ่งอะไร มันจะทำให้คุณมีแรงจูงใจในการทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้สี่แรงจูงใจที่ยิ่งใหญ่กว่าเงินที่ผู้เขียนแนะนำมีดังนี้ 1. เพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการในชีวิต 2. เพื่อความสำเร็จและความภาคภูมิใจในตัวเอง 3. เพื่อจะได้มีเวลาในการใช้ชีวิตที่ต้องการ 4. เพื่อจะได้แบ่งปันและให้คนอื่นได้มากขึ้นและมากขึ้น พวกเรามาดูสูตรง่ายๆของความรวยกัน ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ไม่ว่าคุณจะมาจากไหน ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรอยู่ ถ้าคุณทำตามสูตรนี้คุณจะรวยได้อย่างแน่นอน สูตรง่ายๆของความรวยคือ ระดับความทะเยอทะยาน บวกระดับความสามารถ บวกระดับความกล้า บวกระดับความพยายาม บวกระดับความมุ่งมั่น คนรวยทุกคนมีระดับของ5สิ่งนี้สูงมาก ตัวคุณเองก็สามารถเลือกได้ว่าจะอยู่ในระดับไหน ถ้าคุณอยากเป็นคนรวย คุณต้องมี5สิ่งนี้ในระดับที่มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่มีใครล้มเหลวเพราะทะเยอทะยานมากเกินไป เพราะมีความสามารถมากเกินไป เพราะมีความกล้ามากเกินไป เพราะมุ่งมั่นมากเกินไปและพยายามมากเกินไป จงทำตัวเป็นแก้วที่ว่างเปล่า เพื่อจะได้เพิ่มระดับของ5สิ่งนี้ คุณต้องทะเยอทะยานให้มากพอ คุณต้องเพิ่มความสามารถของคุณให้ได้ คุณต้องกล้าพาตัวเองไปหาโอกาส ไปเจอผู้คน คุณต้องกล้านำเสนอตัวเอง กล้าแสดงความสามารถออกมา กล้าที่จะเอาชนะความกลัวเพื่อที่จะกล้าลงมือทำในสิ่งที่คิด ความพยายามคือสิ่งเดียวที่จะทำให้ทุกสิ่งกลายเป็นจริง สุดท้ายคือความมุ่งมั่น จงโฟกัสที่เป้าหมายไม่ล้มเลิก มุ่งมั่นและยืนหยัดทำทุกสิ่งเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่วางเอาไว้ mindset ของคนรวยที่เปลี่ยนชีวิตของผู้เขียนอย่างไม่คาดคิดคือ จงเพิ่มรายได้ของคุณ ให้คุณสามารถใช้ชีวิตแบบที่ต้องการ ไม่ใช่ลดความต้องการของคุณ ให้เท่ากับรายได้ของคุณ เมื่อผู้เขียนได้ยินประโยคนี้ครั้งแรก เธอคิดในใจว่าใช่ เมื่อเราต้องการบางสิ่งมากพอ เราต้องเชื่อว่ามันเป็นไปได้และต้องทำมันให้เป็นไปได้ แต่ถ้าเราอ้างว่ามันเป็นไปไม่ได้และไม่แม้แต่จะพยายาม นั่นก็แสดงว่าเราไม่ได้ต้องการมันจริงๆ
ลองถามตัวเองดูว่าคุณเป็นคนแบบไหนทุกครั้งที่คุณนึกถึงชีวิตที่คุณต้องการคุณจะบอกตัวเองว่าเป็นไปไม่ได้แล้วก็เลิกนึกถึงมันหรือบอกตัวเองว่าเป็นไปได้แล้วก็หาทางทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มันมาเร็วที่สุดคุณจะปีนเขาแล้วขึ้นไปยืนบนยอดเขาได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้ คุณจะเดินข้ามก้อนหินก็ยังข้ามไม่ได้ถ้าคุณคิดว่าคุณทำไม่ได้ชีวิตแต่ละคนต่างกันเพราะ mindset ต่างกันแต่สิ่งที่กำหนดผลลัพธ์ให้ชีวิตมากที่สุดคือ mindset ที่มีต่อตัวเองจงคิดว่าคุณทำได้แล้วคุณจะทำได้คำคมของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์กล่าวเอาไว้ว่าการทำสิ่งเดิมๆซ้ำๆและคาดหวังผลลัพธ์ที่แตกต่างคือความวิกลจริตเพราะนั่นมันไม่มีทางเป็นไปได้ ถ้าคุณขี่จักรยานทุกวันคุณก็ไม่มีทางขับเครื่องบินได้ เพราะคุณจะเก่งแต่เรื่องที่ทำซ้ำๆและคุณจะไม่มีทางเก่งในเรื่องที่คุณไม่เคยทำ ดังนั้นถ้าคุณอยากขับเครื่องบินคุณก็ต้องไปฝึกขับเครื่องบิน การเพิ่มความสามารถให้ตัวเองเป็นการเพิ่มโอกาสให้ชีวิต คุณต้องเพิ่มความสามารถให้ตัวเอง เพราะรายได้ของคุณจะขึ้นอยู่กับความสามารถของคุณ การที่คุณจะเพิ่มความสามารถบางอย่างให้ตัวเองนั้นต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนต้องลงทุนในตัวเองต้องลงทุนด้วยเวลาด้วยเงินและต้องมีความพยายามคนที่ประสบความสำเร็จไม่เคยคิดว่าตัวเองดีที่สุดแต่จะพยายามทำตัวเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆชีวิตของพวกเขาจึงไม่เคยย่ำอยู่กับที่และประสบความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆลองสำรวจตัวเองดูว่าคุณเป็นคนประเภทไหน 1. มีเงินแต่ไม่มีเวลา คนประเภทนี้จะมีทุกอย่างที่ต้องการแต่ไม่มีเวลา ไม่มีเวลาทำในสิ่งที่อยากทำ ไม่มีเวลาให้กับความสัมพันธ์หรือไม่มีแม้แต่เวลาดูแลตัวเอง 2. มีเวลาแต่ไม่มีเงิน คนประเภทนี้อาจกำลังตกงานอยู่ หรือไม่ก็ทำงานที่ไม่ต้องทำอะไรมากแต่รายได้น้อย ไม่ว่าจะมีเวลามากแต่ก็ไม่มีความสุขเพราะไม่มีเงินที่จะไปทำอะไรที่อยากจะทำ 3. ไม่มีทั้งเงินทั้งเวลา คนประเภทนี้ทำงานหนักและเหนื่อยแลกกับรายได้เพียงน้อยนิดแทบจะไม่เพียงพอกับค่าใช้จ่ายจึงเป็นคนที่ไม่มีทั้งเงินและเวลา คนประเภทนี้จะเครียดสุขภาพก็ย่ำแย่และแทบไม่มีความสุขในชีวิตเลย 4. มีทั้งเงินและเวลา คนประเภทนี้มีความสุขเพียงพอแล้วเพราะพวกเขามีทั้งเงินและเวลา คนประเภทนี้เขาจะตั้งเป้าหมายความสุขของชีวิตไว้ว่าต้องมีทั้งเงินและเวลา พวกเขาจึงประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างแท้จริง จงตั้งเป้าหมายในชีวิตของคุณเดี๋ยวนี้ว่าคุณจะมีทั้งเงินและเวลาเพื่อที่จะได้ใช้ชีวิตอย่างที่คุณต้องการ เพื่อที่คุณจะได้หาเครื่องมือเพื่อทำให้ตัวเองไปถึงเป้าหมายเร็วที่สุด เลิกคิดว่าอยากรวยแต่จงคิดว่าอยากมีเงินและเวลามากพอที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการผู้เขียนเคยถามหลายคนที่มีโอกาสได้โค้ดให้กับพวกเขาว่าทำไมมีคนที่หาเงิน100,000ได้ใน1วันแต่บางคนต้องใช้เวลาเป็นปีกว่าจะหาเงินได้100,000มันเกิดอะไรขึ้นซึ่งคำตอบก็คือเพราะคนเรามีความสามารถและความพยายามไม่เท่ากันบางคนอาจจะมีความพยายามแบบสุดๆแต่ก็ไม่มีความสามารถที่จะทำได้อย่างคนอื่นเช่นไม่มีไอเดียอย่างคนอื่นพูดไม่ได้อย่างคนอื่นหรือขายไม่ได้อย่างคนอื่นดังนั้นถ้าอยากทำได้อย่างคนอื่นต้องพัฒนาทั้งความสามารถและความพยายามให้มากขึ้นจงเลือกชีวิตที่คู่ควรอย่ายอมใช้ชีวิตอย่างคนที่ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานไม่มีเวลาไม่มีเงินและไม่มีความสุขในชีวิตจงเลือกงานที่ขายคุณค่าไม่ใช่ขายเวลาถ้าคุณอยากได้เงินมากกว่าคนอื่นคุณต้องมีคุณค่าคุณค่าคือความสามารถที่พิเศษที่ไม่ใช่ใครก็ทำได้มันไม่ได้ติดตัวมาแต่เกิดแต่มันเป็นความสามารถที่พัฒนาขึ้นได้ด้วยตัวเองดังนั้นจงพัฒนาความสามารถของตัวเองแล้วคุณจะเริ่มมีค่าและเวลาของคุณจะมีค่าซึ่งนั่นหมายความว่าคุณค่าในตัวคุณจะสูงขึ้น
จงให้ค่าตัวเองแล้วคนอื่นจะให้ค่าคุณเช่นกันคุณต้องเป็นคนแรกในโลกที่ให้ค่าตัวเองก่อนแล้วคนอื่นถึงจะให้ค่าในตัวคุณเพราะการให้ค่าคือสิ่งที่โน้มน้าวจูงใจไม่ว่าคุณจะให้ค่ากับสิ่งใดคนอื่นจะให้ค่าสิ่งนั้นตามคุณถ้าคุณอยากรวยและอยากใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการให้เร็วที่สุดคุณต้องหาเงินโดยใช้เวลาน้อยที่สุดและคุณต้องทำให้คนอื่นจ่ายเงินให้กับเวลาและความสามารถของคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือคุณต้องมีความสามารถที่ยอดเยี่ยมถ้าตอนนี้คุณยังไม่มีคุณต้องทำให้ตัวเองมีคุณต้องเรียนรู้และฝึกฝนในสิ่งที่คุณสนใจและชอบมันคุณถึงจะทำมันได้อย่างยอดเยี่ยมแต่อย่าลืมว่ามันต้องเป็นสิ่งที่คนในยุคนี้ต้องการด้วย อย่ายอมอยู่อย่างคนไม่มีความสามารถจงพัฒนาความสามารถที่ยอดเยี่ยมขึ้นในตัวเองคุณต้องไม่ยืนอยู่กับที่และคุณต้องไม่ยอมจำนนต่อสิ่งที่ไม่ดีพอจำไว้ว่าไม่มีอะไรในโลกที่คุณต้องเชื่อมากกว่าค่าของตัวเองไม่ว่าคุณจะเชื่อว่าคุณคู่ควรกับสิ่งใดสิ่งนั้นมันจะปรากฏในชีวิตคุณถ้าคุณอยากรวยจำเป็นต้องลาออกจากงานประจำหรือเปล่า ผู้เขียนบอกว่ามันอยู่ที่เป้าหมาย คุณวางเป้าหมายกับชีวิตไว้อย่างไร ถ้าคุณต้องการทำงานที่คุณรักอย่างมีความสุขไปเรื่อยๆ และนั่นคืองานประจำที่คุณกำลังทำอยู่ก็ทำมันต่อไป แต่คุณต้องเตรียมตัวไว้สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ไม่คาดคิดเอาไว้ด้วย แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคืออยากรวย อยากมีเงินมากมายในเวลาไม่กี่ปี อยากมีอำนาจที่จะใช้ชีวิตอย่างที่ต้องการ อยากมีชีวิตที่เป็นอิสระ อยากทำธุรกิจที่หลงใหลและใฝ่ฝัน อยากค้นพบศักยภาพที่เหลือเชื่อในตัวเอง อยากมีเวลาเหลือเฟือมากพอที่จะช่วยเหลือและทำสิ่งดีๆเพื่อคนอื่น งานประจำคงไม่ใช่คำตอบ คุณต้องให้อิสระกับตัวเองได้ทำอะไรมากกว่านี้ พยายามให้เต็มที่เท่าที่จะทำได้ ต้องเรียนรู้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายที่คุณต้องการ คุณต้องเริ่มวางแผนตั้งแต่วันนี้ ว่าคุณต้องการอะไร ต้องทำอะไร ต้องทำเมื่อไหร่ และที่สำคัญที่สุดคือต้องลงมือทำทันที อย่าเข้าใจผิดว่าต้องรวยก่อนถึงจะเป็นอิสระ เพราะจริงๆแล้วคุณต้องเป็นอิสระก่อนถึงจะรวย และเพื่อที่จะได้อิสระนั้นมา คุณต้องแลกด้วยการลาออกจากงานประจำ แล้วคุณกล้าหรือไม่ คุณอาจจะมีวิธีหาเงินที่ฉลาด คุณอาจจะเป็นคนที่หาเงินเก่ง แต่ถ้าคุณไม่มีเป้าหมายในการใช้เงินที่ฉลาด คุณอาจใช้จ่ายเงินมากมายที่หามาได้ ไปกับการกิน เที่ยว และซื้อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ ถ้ามันเป็นอย่างนั้น คุณก็เป็นแค่คนที่ทำงานเพื่อหาเงินและใช้ไป ไม่ว่าคุณจะหาเงินเก่งแค่ไหน คุณก็ไม่มีทางที่จะรวยได้ กฎการใช้เงินของมหาเศรษฐีคือการใช้เงินอย่างฉลาด ผู้เขียนบอกว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการหาเงินเก่งคือการใช้เงินอย่างฉลาด ดังนั้นเป้าหมายในการใช้เงินที่ฉลาดจึงสำคัญมาก เพราะทุกครั้งที่หาเงินมาได้จะต้องรู้ว่าจะใช้มันไปเพื่ออะไร และจะได้อะไรจากการใช้เงินนั้น คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนว่ามหาเศรษฐีมีกฎการใช้เงินอยู่ข้อหนึ่งคือยิ่งใช้ยิ่งรวยพวกเศรษฐีนอกจากใช้จ่ายกับสิ่งที่จำเป็นในชีวิตแล้วถ้าพวกเขาจะใช้เงินกับสิ่งอื่นพวกเขาต้องได้กำไรที่ว่านี้อาจจะเป็นเงินอาจจะเป็นความรู้หรือไม่ก็อาจจะเป็นความสุขแต่ทุกกำไรที่พวกเขาได้มันจะต้องมีประโยชน์ต่อชีวิตของพวกเขายกตัวอย่างเช่นทำให้พวกเขารวยขึ้นเก่งขึ้นฉลาดขึ้นเกิดไอเดียหรือเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำบางสิ่งสร้างโอกาสหรือสร้างคุณค่าให้ชีวิตพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือการใช้เงินของพวกเขาคือการลงทุนแต่มันเป็นการลงทุนในหลายๆสิ่งเพราะพวกเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อเงินอย่างเดียวแต่พวกเขายังต้องการใช้ชีวิตเพื่อเรียนรู้เพื่อหาประสบการณ์เพื่อหาความสุขและพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นกำไรชีวิตและมันคุ้มค่าที่จะใช้เงินแลกกับมันการลงทุนที่มหาเศรษฐีมากมายทำกันมี4ข้อดังนี้
1. ลงทุนกับความสุขเมื่อทำงานหนักมาแล้วต้องมีความสุขมาหล่อเลี้ยงความสุขที่จะมาหล่อเลี้ยงจิตใจและจิตวิญญาณมันจะทำให้พวกเขามีพลังขึ้นทั้งยังได้ค้นพบตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ค้นพบความจริงบางอย่างในชีวิตและเกิดแรงบันดาลใจที่จะทำสิ่งต่างๆอีกมากมายสำหรับพวกเขาการลงทุนกับความสุขแบบนี้ถือว่าคุ้มค่าและได้กำไรชีวิตอย่างแท้จริง พวกเขาจะใช้เงินอย่างฉลาดกว่าเพื่อความสุขที่มากกว่า เช่น การเดินทาง การท่องเที่ยว การผจญภัยและการหาประสบการณ์ 2. ลงทุนในตัวเอง รอยทีเบนเน็ตกล่าวเอาไว้ว่าไม่มีการลงทุนใดที่จะได้กำไรมากกว่าการลงทุนในตัวเอง เพราะเมื่อเรามีความรู้และความสามารถมากขึ้น เราย่อมสร้างประโยชน์และคุณค่าได้มากขึ้น เราย่อมได้รับความสำเร็จและความร่ำรวยที่เราคู่ควร พวกมหาเศรษฐีจะคิดว่าการลงทุนในตัวเองคุ้มค่ากว่าสิ่งใด เพราะพวกเขาเชื่อว่าการเรียนรู้และพัฒนามันไม่มีวันสิ้นสุด มันจะทำให้พวกเขาได้รับโอกาสและสิ่งดีๆในอนาคต 3. ลงทุนในธุรกิจ การหาเงินจากการทำงานมันทำให้มีเงินมากขึ้น แต่ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้องทำธุรกิจ การทำธุรกิจเป็นเรื่องเสี่ยง ถ้าล้มเหลวอาจหมดตัวได้ แต่ถ้าอยากร่ำรวยก็ต้องกล้าเสี่ยง ต้องกล้าท้าทายความสามารถของตัวเอง ธุรกิจคือสิ่งที่คนรวยทุกคนต้องมี ไม่ว่าจะมีเพราะความร่ำรวย หรือมีเพราะความหลงใหล ต้องเรียนรู้ให้มากพอ ให้เก่งพอ ต้องกล้าที่จะเสี่ยงถึงจะประสบความสำเร็จ 4. ลงทุนกับการลงทุนอื่นๆ การลงทุนคือการใช้เงินซื้อบางสิ่งโดยคาดหวังว่าจะได้รายได้หรือกำไร การลงทุนคือการสร้างกำไรจากเงินที่มีอยู่หรือต่อยอดเงินให้เพิ่มขึ้น มันจะสร้างรายได้ให้แม้ไม่ได้ทำงาน การลงทุนมีหลายรูปแบบต้องศึกษาแต่ละแบบให้เข้าใจลึกซึ้งและเลือกการลงทุนที่เหมาะสมกับตัวเอง คนรวยเขาจะมี mindset เรื่องเงินที่ดีมาก พวกเขาจะคิดว่าเงินหาง่าย หาได้ตลอดเวลาและหาได้ทุกที่ ถึงแม้พวกเขาจะไม่มีเงินทุน แต่พวกเขาก็สร้างสิ่งที่อยากทำขึ้นมาได้เสมอ เพราะพวกเขาชอบใช้ความสามารถและใช้เวลาอย่างเต็มที่ พวกเขายังคงมองหาไอเดียใหม่ๆที่จะทำเงินได้เรื่อยๆ เหมือนพวกเขามองการหาเงินเป็นความสนุกและความท้าทายของชีวิต ผู้เขียนบอกว่าวิธีเหล่านี้มีอยู่ในสมองของพวกเราทุกคน แต่เราต้องพยายามคิดให้ออกว่ามันคืออะไร สิ่งที่ทำให้ผู้คนมากมายติดอยู่ที่เดิมคือความกลัว ความกลัวคืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดที่อยู่ภายในตัวเรา ความจริงในโลกนี้คือสิ่งที่เรากลัวมักไม่เกิดขึ้นจริง และสิ่งที่เรากลัวมักเกิดขึ้นจริงเพราะเราทำให้มันเกิดขึ้น ความหมายก็คือ ถ้าเรามีความกลัว กลัวว่าเราจะเดินไปไม่ถึงยอดเขา ความกลัวมันจะทำให้เราบอกตัวเองว่าเราคงเดินขึ้นไปไม่ถึงยอดเขาแน่ๆ เมื่อเรากลัว เราก็จะไม่พยายาม มันจะทำให้เราเหนื่อย ไม่มีแรง แล้วเราก็จะหยุดอยู่กลางทางเพราะเหนื่อยเกินจะไปต่อ และในที่สุด เราก็จะตัดสินใจหยุดเดิน ถ้าเราไม่เอาชนะความกลัว ชีวิตนี้จะไม่ได้ทำอะไรเลย และคนเดียวที่จะเอาชนะความกลัวได้คือตัวเราเอง จงบอกตัวเองทุกวันว่าไม่มีอะไรน่ากลัว ความล้มเหลวไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เราแค่ต้องเรียนรู้จากมัน เราต้องกล้าที่จะลงมือทำ และเราต้องเชื่อว่าเราทำได้ คนที่กล้าโดดออกมาจากคนส่วนใหญ่ จะกลายเป็นคนที่ประสบความสำเร็จ คนที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มากที่สุดมักจะเป็นคนที่เก่งและยอดเยี่ยมที่สุด และแน่นอน คนที่รวยที่สุดก็มักจะเป็นคนที่คิดริเริ่มวิธีหาเงินที่แปลก แตกต่างและไม่ธรรมดา เงินส่วนใหญ่ในโลกนี้เป็นของคนที่ทำงานหนักอย่างฉลาด เพราะนั่นคือคนกลุ่ม 1% ที่ไม่ต้องไปแย่งเงินกับคนกลุ่ม 99% ที่ทำงานหนักอย่างไม่ฉลาด พวกเรามาดูกันว่า ความขยันแบบไหนที่ทำให้คนรวยรวยขึ้น และความขยันแบบไหนที่ทำให้คนจนไม่รวยสักที คนจนเป็นนักทำ พวกเขามักเป็นลูกจ้าง ทำงานให้คนอื่น ใช้ความสามารถด้านเรี่ยวแรงมากกว่าความคิด อาจเป็นเพราะพวกเขาชอบอะไรง่ายๆ และไม่คิดว่าตัวเองทำได้มากกว่านี้ คนรวยเป็นนักคิด
พวกเขาชอบใช้ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์เป็นผู้สร้างเป็นนักวางแผนชอบทำงานหรือธุรกิจของตัวเองพวกเขาเป็นทั้งนักคิดและนักทำที่ยอดเยี่ยมคนจนแลกเวลากับเงินน้อยพวกเขาไม่ตระหนักว่าสามารถแลกเวลาที่น้อยกับเงินที่มากกว่านี้ได้พวกเขาอาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติที่ใช้เวลามากแลกกับค่าแรงน้อยคนรวยแลกเวลาน้อยกับเงินมาก พวกเขาใช้สมองใช้ความสามารถใช้ไอเดียทำอะไรก็ตามที่ใช้เวลาน้อยแต่ได้เงินมากพวกเขาตีค่าเวลาของตัวเองสูงและมีกฎว่าสัดส่วนของเวลาที่แลกไปกับเงินต้องคุ้มค่าคนจนทำงานเพื่อเงินเดือนหรือค่าจ้างพวกเขาชอบรายได้ที่หามาง่ายมีคนจ้างแน่ๆมั่นคงไม่เสี่ยง คนรวยทำธุรกิจเพื่อกำไร พวกเขามี mindset ว่ากำไรดีกว่าค่าจ้าง แม้ต้องเสี่ยงก็พร้อม เพราะพวกเขาเชื่อมั่นว่ายังไงพวกเขาก็เอาตัวรอดได้ คนจนสร้างรายได้ active income ให้มากที่สุด พวกเขาพยายามทำงานให้มากที่สุดเพื่อจะได้มีรายได้มากที่สุด แม้ต้องแลกด้วยเรี่ยวแรง เวลาและสุขภาพก็ไม่สนใจ คนรวยสร้างรายได้แบบ passive income ให้มากที่สุด พวกเขาต้องการมีชีวิตที่มีเงินใช้จ่ายและมีรายได้เข้ามาตลอดเวลาโดยไม่ต้องทำงานหนักพวกเขาจึงพยายามสร้างรายได้แบบ passive income มากที่สุดเพราะยิ่งสร้างไว้มากก็ยิ่งมีอิสรภาพทางการเงินได้เร็วขึ้นคนจนหาเงินเพื่อเก็บเงินพวกเขามี mindset ว่าต้องทำงานหนักหาเงินให้ได้มากที่สุดและเก็บเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อชีวิตจะได้ปลอดภัย ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตสุขสบายอะไรมาก ไม่ควรฟุ่มเฟือยอายุมากขึ้นทุกวันต้องเก็บเงินไว้ใช้ในบั้นปลายชีวิตให้มากที่สุด คนรวยหาเงินเพื่อการลงทุนพวกเขามี mindset ว่าเงินมีไว้ลงทุนต่อยอดไม่ใช่เก็บไว้เฉยๆให้เท่าเดิมนับวันมูลค่าเงินยิ่งลดลงดังนั้นต้องเอาเงินที่หามาได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ให้เกิดกำไรและใช้เพื่อหาเงินเพิ่มจะดีกว่าแม้ว่าจะเสี่ยงแต่การเสี่ยงคือวิธีเดียวที่จะทำให้ร่ำรวยขึ้นเป้าหมายของพวกเขาคือหาเงินให้มากพอเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่อยากใช้พวกเราเห็นความแตกต่างที่ชัดเจนแล้วระหว่างคนรวยกับคนจนทุกคนบนโลกใบนี้สามารถเปลี่ยนฝั่งจากคนจนไปเป็นคนรวยได้แค่คิดให้ถูกต้องเมื่อคิดได้ถูกต้องก็จะทำอย่างถูกต้องถ้าคุณอยากรวยคุณต้องคิดแบบคนรวยและทำแบบคนรวยสิ่งที่ทุกคนต้องการคือชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งนั่นก็คือมีเวลามีเงินและมีความสุขมากขึ้นดังนั้นสิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือทำให้ตัวเองมีเวลาถ้าคุณมีเวลาคุณจะเพิ่มเงินและเพิ่มความสุขให้ตัวเองได้ถ้าคุณอยากมีเวลาคุณต้องวางแผนที่จะบริหารเวลาผู้เขียนมีเคล็ดลับในการบริหารเวลาเพื่อให้ทุกคนมีเวลามากขึ้นในแต่ละวันมาให้ลองทำดู 1. เขียนสิ่งที่ต้องทำในชีวิตประจำวันตามลำดับลองนึกภาพตัวเองอย่างละเอียดว่าในแต่ละวันทำอะไรบ้างตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน 2. ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปหรือตัดเวลาที่ทำบางสิ่งให้น้อยลงเช่นเลิกเล่นมือถือเลิกไปเดินช้อปปิ้งกับเพื่อนเลิกดูซีรีส์ถ้าคุณตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นและไม่มีประโยชน์ออกไปในแต่ละวันคุณจะได้เวลาเพิ่มมากขึ้นหลายชั่วโมง 3. วางแผนว่าจะทำอะไรในเวลาที่ได้มานั้นสิ่งที่อยากทำหรือต้องทำเพื่อเปลี่ยนตัวเองให้ดีขึ้นเช่นการเรียนรู้การลงทุนในตัวเองการพัฒนาตัวเอง 4. เช็คตัวเองว่าทำได้ตามแผนหรือไม่ถ้าทำได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากแต่ถ้ายังทำไม่ได้ลองกำหนดช่วงเวลาวัดผลความสำเร็จเช่นจะทำตามแผนนี้ให้ได้ภายใน21วันเพื่อจะได้จูงใจให้อยากทำและให้ง่ายต่อการลงมือทำสิ่งที่เป็นหัวใจของความสำเร็จคือวินัยถ้าอยากมีชีวิตที่เป็นอิสระและประสบความสำเร็จต้องมีวินัยจงฝึกตัวเองให้มีวินัยจนเห็นได้ชัดว่าตัวเองเริ่มเปลี่ยนไปแล้วคุณจะกลายเป็นคนมีวินัยโดยไม่ต้องพยายาม
วินัยเป็นเรื่องของการเอาชนะตัวเองวินัยคือการทำสิ่งที่ต้องทำแม้เราจะไม่อยากทำวินัยคือการเลือกระหว่างสิ่งที่ต้องการเดี๋ยวนี้กับสิ่งที่ต้องการมากที่สุดถ้าคุณเลือกตอบสนองความอยากชั่วคราวตอนนี้คุณจะไม่มีวันสำเร็จในสิ่งที่ต้องการวินัยอาจเป็นเรื่องยากแต่ยิ่งมีวินัยมากเท่าไหร่ก็ยิ่งมีชีวิตง่ายมากขึ้นเท่านั้นคนที่อยู่บนโลกใบนี้มีเวลาเท่ากันคือ24ชั่วโมงแต่คนที่ร่ำรวยจะเห็นคุณค่าของเวลามากกว่าคนทั่วไปพวกเขาจะไม่มีเวลาทำตัวไร้สาระเพราะเวลาของพวกเขาต้องใช้เพื่อความสำเร็จ3วิธีการใช้เวลาอย่างรู้ค่าของคนรวยมีดังนี้ 1. เวลาคือเงินถ้าอยากรวยอยากมีฐานะมั่นคงอยากมีอิสรภาพทางการเงินและได้ใช้ชีวิตที่ต้องการเร็วที่สุดจะต้องมี mindset ว่าเวลาคือเงินถ้าคุณเอาเวลาไปทำเงินได้คุณจะไม่มีเวลาเอาไปทำอย่างอื่นคนจนชอบมีเวลาว่างใช้เงินไปนั่งร้านกาแฟไปเดินห้างส่วนคนรวยชอบมีเวลายุ่งหาเงินคิดหาวิธีหาไอเดียทำเงินอยู่เสมอ 2. ทำให้การหาเงินเป็นความสุขจงมีความสุขกับการหาเงินจงหาวิธีหาเงินที่ทำให้ตัวเองมีความสุขแล้วคุณจะเป็นคนยุ่งเป็นคนทำงานหนักและเป็นคนบ้าที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุดพวกเขาจะทำงานหนักให้เต็มที่และมีความสุขให้เต็มที่เพราะพวกเขาทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ทำพวกเขาจึงได้ในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้และมันเป็นรางวัลที่คุ้มค่า 3. อย่าขี้เกียจเหมือนว่าคุณรวยจงทำงานหนักเหมือนว่าคุณจนมีคนกล่าวว่าคนจนบางคนทำตัวเหมือนคนรวยถึงได้จนตลอดไปคนรวยบางคนทำตัวเหมือนคนจนถึงได้รวยตลอดไปเพราะคนจนเอาแต่ใช้เงินเพื่อทำตัวโอ้อวดว่ารวยแต่ขี้เกียจและไม่ยอมทำงานหนักคนแบบนี้ไม่มีทางรวยส่วนคนรวยเขาจะขยันจะทำงานหนักแทบไม่เคยใช้เงินพวกเขาจึงไม่มีทางจนถ้าคุณอยากจนให้ฝึกขี้เกียจเหมือนคนรวยแต่ถ้าคุณอยากรวยให้ทำงานหนักเหมือนว่าเป็นคนจนเพราะชีวิตของคุณคือค่าเฉลี่ยของคนที่คุณเลือกคบเลือกคุยด้วยและใช้เวลาด้วยมากที่สุดต่อให้คุณเป็นคนเก่งและฉลาดมากแค่ไหนถ้าคุณไปคบกับคนที่ล้มเหลวและยากจนชีวิตคุณจะไม่มีทางประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้เพราะคนที่คุณคบจะโน้มน้าวให้คุณคิดเหมือนเขาทำอย่างเขาและเป็นอย่างเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัวอย่างเช่นถ้าคุณคบคนที่หาเงินเก่งเขาจะช่วยคุณคิดบวกเรื่องเงินและกระตุ้นคุณให้กล้าหาเงินแต่ถ้าคุณคบกับคนที่หาเงินไม่เก่งเขาจะพูดแต่เรื่องลบๆให้คุณได้ยินพอคุณได้ยินบ่อยๆคุณก็จะกลัวและขาดความมั่นใจจนไม่กล้าทำอะไรจงหลีกเลี่ยงที่จะคบคนที่คุณไม่อยากเป็นจงเห็นค่าเวลาและเลือกคบคนที่จะฉุดดึงชีวิตคุณให้สูงขึ้นคุณจะดึงดูดสิ่งที่คุณเป็นไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องการดังนั้นถ้าคุณอยากคบคนที่ดีคุณก็จงเป็นคนที่ดีผู้เขียนพยายามย้ำหลายครั้งว่าการคิดบวกคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคนหาเงินเก่งเพราะการคิดบวกคือจุดเริ่มต้นของการเชื่อการคิดการทำไม่มีอะไรที่จะสร้างพลังให้คุณเท่ากับการคิดบวกและถ้าจะถามว่าทำไมคนที่คิดบวกถึงประสบความสำเร็จนั่นก็เพราะว่าพวกเขามีความหวังและความเชื่อในอนาคตที่ดีกว่าพวกเขาจึงหาหนทางและสร้างโอกาสที่จะทำให้มันเกิดขึ้นพวกเขาโฟกัสที่โอกาสไม่ใช่อุปสรรคพวกเขามองเห็นแต่ความเป็นไปได้พวกเขามองเห็นโอกาสในทุกสิ่งพวกเขาเข้าใจว่าอะไรที่เป็นแรงกระตุ้นและแรงบันดาลใจเพราะพวกเขารู้ว่าความคิดบวกและความกล้าจะทำให้ประสบความสำเร็จพวกเขาจึงไม่ใช้ชีวิตกับความคิดลบและความกลัวดังนั้นถ้าคุณอยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จจงตั้งเป้าหมายวางแผนและลงมือทำจงเชื่อว่าคุณทำได้เพราะเมื่อคุณเชื่อว่าคุณทำได้คุณจะลงมือทำแล้วคุณก็จะทำมันได้ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้วิธีเป็นคน1%ที่หาเงินเก่งที่สุด
ขอให้ทุกคนเป็นคนที่หาเงินเก่งที่สุดและฉลาดใช้เงินที่สุดขอบคุณที่เข้ามารับฟัง Key Story ถ้าชอบกดไลค์ถ้าคิดว่าดีและมีประโยชน์กดแชร์ให้คนที่คุณรักและถ้ารักในการพัฒนาตัวเองกดติดตามเลยค่ะ